ระอภิธรรมนำคนให้เก่งแช่มชื่นคลื่นเคลงด้วยธรรมวินัยขอเชิญฟังกันให้มันสนุกจะนั่งจะลุกตามอัธยาศัยเร่งรับความรู้เข้าสู่จิตใจฟังชมกันได้ในบัดนี้เถิดสุชาติณสระบุรีมาแล้วคุณโยมสุชาติณสระบุรียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทางเฟซไลฟ์ช่วงที่สองของรายการวันนี้ยังอยู่ในสังคีติสูตรหมวด5นะสังคีติสูตรหมวด5เรื่องที่18พระอนามีอนาคามี5ประเภทมาแล้วทีนี้นะจะส่งไปถึงช่วงของวิปัสสนาพอดีเลยอนาคามีนี่ก็อยู่ในช่วงของอัญญินทรียังอินทรีย์22ข้อที่21นะพระอนาคามีบุคคล1อันตราปรินิพพายีผู้ที่จะปรินิพพานในระหว่างอายุยังไม่ทันถึงกึ่ง 2. อุปหัจจะปรินิพพายีผู้ที่จะปรินิพพานต่อเมื่ออายุพ้นกึ่งไปแล้ว 3. อสังขารปรินิพพายีผู้ที่จะปรินิพพานโดยไม่ต้องใช้ความเพียรมาก 4. สังขารปรินิพพายีที่จะปรินิพพานโดยต้องใช้ความเพียรมากและ 5. อุทธังโสโตอกนิฏฐคามีผู้มีกระแสในเบื้องบนไปสู่ชั้นอกนิฏฐภพเป็นประเภทของพระอนาคามีนะพระอนาคามีผู้ที่เราทราบเรารู้กันดีว่าละสังโยชน์เพิ่มขึ้นอีก2คือกามราคะและปฏิฆะข้อที่4ข้อที่5สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาสไม่ต้องพูดถึงโสดาบันสกทาคามีละได้หมดแล้วนะก็มาเพิ่มข้อที่4ข้อที่5กามราคะความใคร่ในเรื่องของกามคุณทั้งหลายมีรูปเสียงกลิ่นรสและการถูกต้องทางเนื้อทางหนังการสัมผัสเนี่ยแล้วก็ปฏิฆะคือความขุ่นเคืองรำคาญความหงุดหงิดในใจความโกรธนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่มีละแม้ความติดขัดเล็กๆน้อยๆนี่ก็ไม่มีเรียกว่ากามระเรียกว่าปฏิฆะในโอลัมภาคิยสังโยชน์ข้อที่5สังโยชน์เบื้องต่ำ1 2 3 4 5ดังนั้นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีนี่ก็อยู่ในการละสังโยชน์เบื้องต่ำ5 ข้อตั้งแต่สักกายทิฏฐิไปจนถึงปฏิฆะสักกายทิฏฐิความถือว่ามีตัวมีตนวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยศีลพัตตปรมาสการปฏิบัติผิดทางผิดวินัยเคร่งครัดโดยทำตัวเองให้ลำบากไม่เข้าสู่ทางสายกลางแล้วก็กามราคะความใคร่ในกามคุณปฏิฆะความ
หงุดหงิดขุ่นเคืองรำคาญนะละได้ขาดตัดได้สนิททิ้งไปขว้างไปอย่างไม่ห่วงหาอะไรนะทีนี้มาว่าถึงประเภทคือละได้แล้วจริงละได้ขาดจริงมันมีขั้นตอนของมันอีกแล้วนะท่านสามารถดูได้ในเชิงอัดนี้บอกว่าอังคุตรนิกายติกนิบาตแปลนะอังคุตรนิกายติกนิบาตอสุตตันตปิฎกเล่มที่20ข้อที่88หน้า316อังคุตรนิกายติกนิบาตแปลเป็นภาษาไทยดูกันได้อันตราปรินิพพานีเนี่ยนะผู้ที่จะปรินิพพานในระหว่างอายุยังไม่ถึงกึ่งหนึ่งก็ดูอายุไขของคนในปัจจุบันนะอย่างสมัยพระพุทธเจ้านี่อายุไขต่ำสุด80สูงสุด120สูงสุด120ในสมัยนั้นพระมหากัสสปะเนี่ย120พระอานนท์ก็รู้สึกจะ120เหมือนกันนะมีเยอะสมัยนั้น120นี่โอ้ว่าเล่นเลยนะแต่ต่ำสุดก็80อย่างเงี้ยนะต่ำสุดก็80คราวนี้เราเอา80ก็แล้วกันถ้าเอาสูงสุด120แล้วก็ต้อง60นะไม่เกินกึ่งหนึ่งเนี่ยนะถ้า80เหมือนพระพุทธเจ้าในยุคเรานี้ต้องเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก80แต่ว่ามันจะลดลงทุก100ปีอายุของคนนี้จะสั้นลงทุก100ปี100ปีจะอายุไขจะลดลง1ปีนะนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานมานี่ก็2,561 ปี2,561ก็คือ261มันลดลง261นี่60ก็แล้วกันเพราะว่ามันเอาเป็น60 260นั่นก็คือ100ก็ลดลง1ปีอันนี้2,000ไม่ใช่200เมื่อกี้ว่าผิดไป2,561นี่ก็ถือว่าเป็นเอาเข้ามา 2,600 ก็แล้วกัน2,600ถ้านับตั้งแต่ตรัสรู้นี่ 2,600 กว่าอันนี้เอา 2,500 ก็แล้วกันเต็มนะ 2,500 นี่เต็มถ้านับตั้งแต่ปรินิพพานนะเอายุคของพระพุทธเจ้านับตั้งแต่ปรินิพพานมาก็2,560 เต็ม60เต็มนั่นก็หมายถึงว่า26 ปีอายุไขลดลง26 ปีก็100 ปีก็ลดมาเอา25ก็แล้วกัน25อายุไข100 ปีลดมา1 ปีก็ 2,500 ก็25 ปีจาก80ก็เหลือลบออก25เหลือ55 ปีเพราะฉะนั้นอายุไขเนี่ย55 ปีอายุไขของคนในปัจจุบันเนี่ย55 ปี
นับขึ้นไปอีกสูงนี่ก็อีก40 ปี99 ปี55 ถึง 99ในช่วงนี้คืออายุไขของคนในช่วงนี้เราจะเห็นว่า90เยอะเลยทีเดียวในสมัยนี้นะ85 90 95 99ถูกหรือเปล่า ลืม เดี๋ยวลบ ลบผิด80 โอ้ถูก50โอ้ลืมดูไปท่านพระครูสุนทรธรรมนิทัศน์นะท่านพระครูสุนทรธรรมนิทัศน์เข้ามาแล้วท่านพระครูบังเมฆนี่สามารถบังเมฆได้นามสกุลนะแสดงว่าอายุไขของคนในปัจจุบันนี้55 ปีเราเอา 2,500 นะผ่านไป 2,500 ปี100 ปีก็ลดไป1 ปี100 ปีลดไป1 ปี55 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 ปีครึ่งหนึ่งก็27 ปีกว่าๆกึ่งหนึ่งนี่ระหว่างอายุยังไม่ทันถึงกึ่งก็คือยังปัจจุบันเนี่ยเป็นพระอนาคามีเนี่ยอายุยังไม่ทันถึงกึ่งก็คือยังไม่ถึง27 ปีนะยังไม่ถึง27 ปีอุปหัจจะปรินิพพายีผู้ที่จะปรินิพพานเนี่ยต่อเมื่ออายุพ้นกึ่งหนึ่งไปแล้วก็เกิน27 ปีไป28 29 30บรรลุพระอนาคามีนี่เป็นประเภทอายุนะเป็นประเภทอายุส่วนข้อที่3นี่ก็อสังขารปรินิพพายีผู้ที่จะปรินิพพานเนี่ยไม่ต้องใช้ความเพียรมากไม่ต้องใช้ความเพียรมากใช้ความเพียรเล็กๆน้อยๆก็ได้บรรลุคือละสังโยชน์ได้ทั้ง5 ประการอุทธัมภาคิยสังโยชน์ทั้ง5 ประการสามารถละอุทธัมภาคิยสังโยชน์ทั้ง5 ประการนี้ได้เราทำภาคิยสังโยชน์เนี่ย นี่ไม่ต้องใช้ความเพียรมากก็หมายถึงว่าบำเพ็ญพอสมควรเล็กๆน้อยๆไม่ต้องใช้ความเพียรบักบั่นอะไรมากมายนี่ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งของพระอนาคามีแล้วก็สังขารปรินิพพายีผู้ที่จะปรินิพพานเนี่ยต้องใช้ความเพียรมากนี่ก็หมายถึงว่าต้องพยายามยังไงก็ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้เหมือนพระอานนท์ใช้ความเพียรมากเหลือเกินพระอานนท์นี่นะนี่คงเป็นประเภทแต่เป็นบรรลุอรหันต์นะแต่นี่บรรลุจะปรินิพพานไม่ถึงการบรรลุหมายถึงปรินิพพานคือได้อนาคามีแล้วเนี่ยแล้วก็
จะเข้าสู่อรหัตตมรรคอรหัตตผลหมายถึงว่าเป็นพระอนาคามีแล้วจะเข้าสู่อรหัตตมรรคอรหัตตผลไม่ใช่จะบรรลุอนาคามีนะจะเข้าสู่อรหัตตมรรคอรหัตตผลคือเป็นพระอรหันต์นั่นเองนะเป็นพระอรหันต์แล้วก็ปรินิพพานก็ดับรอบเป็นพระอรหันต์แล้วปรินิพพานผู้ไม่อันนี้หมายถึงว่าพระอนาคามีผู้ที่จะปรินิพพานผู้ที่จะปรินิพพานก็หมายถึงว่าผู้ที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนแล้วปรินิพพานคือดับรอบคือดับรอบดับทั้งอุทธัมภาคิยสังโยชน์อุทธัมภาคิยสังโยชน์ได้แล้วเป็นอรหันต์แล้วหมายถึงสังโยชน์ทั้ง10ประการเนี่ยละได้หมดแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วและเข้าสู่ปรินิพพานเข้าสู่ปรินิพพานโดยต้องใช้ความเพียรความพยายามมากก็คือก่อนที่จะตรัสขออภัยก่อนที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนที่จะบรรลุนิพพานก่อนที่จะบรรลุนิพพานต้องใช้ความเพียรมากจึงจะนิพพานและปรินิพพานได้ถ้าไม่นิพพานก็ไม่ปรินิพพานจนไม่ถึงปรินิพพานได้ยังคงต้องทำความเพียรอยู่ทำความพยายามให้มากส่วนข้อที่5นี่อุทธังโสโตอากนิทคามีเนี่ยผู้มีกระแสในเบื้องบนไปสู่ชั้นอากนิทภพอากนิฐาเนี่ยอากนิฐาภพนี่เป็นภพของพรหมชั้นพรหมชั้นอากนิฐาชั้นที่16คือชั้นสุดท้ายในสวรรค์16ชั้นชั้นพรหมชั้นที่16อวิหาอัตตปาสุทัสสาสุทัสสีอากนิฐาอากนิฐาเป็นชั้นสุทธาวาสอวิหาอัตตปาสุทัสสาสุทัสสีอากนิฐาเป็นชั้นที่16แล้วก็เป็นชั้นที่5ในชั้นสุทธาวาสในชั้นสุทธาวาสนี้แหละที่พระอนาคามีเท่านั้นจะได้เข้าไปอยู่จะเข้าไปเกิดเป็นพรหมชั้นสุทธาวาสดังนั้นผู้ที่จะเข้าไปสู่เบื้องบนสู่ชั้นเอกขอไปสู่ชั้นอากนิฐาภพเนี่ยคือภพของชั้นเทวดาชั้นสุทธาวาสเทวดาชั้นสุทธาวาสก็ต้องก็คือมีกระแสหมายถึงท่านผู้บรรลุเป็นอนาคามีแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปสู่อากนิทภพคือภพนี้ภพชั้นสุทธาวาสเนี่ยทั้ง5เนี่ยอวิหาอัตตปาสุทัสสาสุทัสสีอากนิฐาเนี่ยอากนิฐาภพนี้ต้องเป็นพระอนาคามีเท่านั้นแล้วก็คนที่บรรลุอนาคามีแล้วเนี่ยพระอนาคามีประเภทที่5เนี่ยก็สามารถเข้าไปอยู่ชั้นอากนิทภพนี้ได้หรือชั้นสุทธาวาสนี้ได้นะชั้นสุทธาวาสเนี่ยนะโอ้ท่านพระครูสุนทรธรรมนิทัศน์ยังอยู่อ้าวหมดเวลาเหลืออีก10 นาทีช่วงของในศาสดาลอยฟ้าหมดแล้วต่อไปก็จะเป็นช่วงสุดท้ายเขาเรียกว่าวิปัสสนาลอยฟ้าวิปัสสนาลอยฟ้านี่ เดี๋ยวมาดูคำนิยามก่อนมาดูคำนิยามตรงว่าบ่อยๆ
ช่วงสุดท้ายของรายการวิปัสสนาลอยฟ้าวันนี้สาระดีๆมีหลายเรื่องหนอขอเชิญติดตามสนความคอยรอชมฟังให้พอต่อความต้องการแล้วปฏิบัติหัดทำดำริสมถวิปัสสนาจารย์หลักการทั้งสองของกรรมฐานเอาปัญญาญาณปราบมารภายในมารคือกิเลสเหตุโลภโกรธหลงสังโยชน์10 องค์ปลดปลงออกไปละสกายะทิฏฐิสงสัยทรมานกายเป็นโสดาบันลดความโลภความโกรธความหลงให้เบาบางลงเป็นอีก1 ขั้นคือสกทาคามีอริยันเป็นบุคคลอันประเสริฐเลิศธรรมคือละกามฉันท์ยันปฏิฆะเป็นอริยบุคคลที่3คือพระอนาคามีเรืองนามผู้ไม่มีกามและความเคืองใจละอุทธัมภาคิยสังโยชน์อันเป็นภัยโทษอย่างขนาดใหญ่ความใคร่ในรูปฌานภายในอรูปฌานไซก็ได้ละวางมานะคือการถือตัวทั้ง9ด้วยเสมอเขาดีกว่าก็ล้างอุทธัจจะความฟุ้งซ่านก็ห่างอวิชชาอีกอย่างก็ทิ้งขว้างไปรู้ทั่วแล้วละคืออรหันต์อริยขั้นที่8สุดท้ายเรียกว่านิพพานสุขสารกายใจแต่ว่ายังไม่ปรินิพพานต่อเมื่อสิ้นกายทำลายขันธ์5ไม่มีอุปาทิเศษสังขารกิเลสที่นอนเนื่องในสันดานจึงเรียกว่าการดับรอบซึ่งเรียกว่าการดับรอบสิ้นเชิงไม่มีกิเลสเหตุเกิดขันธ์5รูปเวทนาสัญญาบันเทิงสังขารวิญญาณเหตุการณ์รื่นเริงดับทุกข์สิ้นเชิงเถลิงสุขชั่วการเถลิงสุขชั่วการโอ้โคซันบายโคซันบายนิสิตจากประเทศกัมพูชาโคซันอันนี้ยินดีต้อนรับบกมือยินดีต้อนรับบกมือทักทายในช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้จะได้พูดถึงเรื่องวิปัสสนาคือการปฏิบัติแนะนำการปฏิบัติวิธีปฏิบัติทั้งหลายแล้วก็การเข้าฌานเอาต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านเข้าฌานที่1คือปฐมฌานฌานที่1นั้นได้แก่การยกหัวข้อธรรมขึ้นมาแล้วพิจารณาความหมายตีความหมายอธิบายความหรือขยายความออกไปอย่างในอารมณ์ของวิปัสสนาทั้ง73ข้อ6หมวดมีหมวดขันธ์5 1 2หมวดอายตนะ12 3หมวดธาตุ18 4หมวดอินทรีย์22 5หมวดอริยสัจ4และ6หมวดสุดท้ายก็คือปฏิจจสมุปบาทพิจารณาโดยเฉพาะอย่างในอินทรีย์22ข้อที่20 21 22ที่เน้นมาก
ก็คืออนัญญัตตัญญัตสามีตินรีก็คือความเป็นใหญ่ในการที่ได้รู้สิ่งที่ยังไม่เคยรู้ได้แก่รู้สังโยชน์เบื้องต้น3ประการสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสดังที่กล่าวแล้วนะเป็นโสดาปัตติมรรคอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็อัญญินรียังอัญญาตาวินรียังก็ลำดับไปแล้วทีนี้โสดาปฏิผลสกัทาคามิมรรคสกัทาไกวอนาคามิมรรคอนาคามิมรรคในอัญญินเรียงแล้วก็อนาคามิผลอรหัตตมรรคอรหัตตมรรคอยู่ในข้อที่21อัญญิน4แล้วก็อัญญาตาวิน4ข้อที่22ก็หมายถึงอรหัตผลคือบรรลุความเป็นพระอรหันต์ความเป็นพระอรหันต์นะละสังโยชน์ทั้ง10ประการได้นะเหมือนในคำนิยามในบทประพันธ์ที่ว่าไว้อันนี้ก็การขยายความพูดถึงเรื่องของการขยายความนิดหนึ่งในหัวข้อทั้ง73ข้อเนี่ยทั้ง73ข้อมันต้องมีการขยายความออกไปตัวอย่างเช่นขันธ์5เนี่ยขันธ์5มันมี5ข้อตัวนี้ไม่ต้องขยายแล้วมันเป็นหัวข้ออยู่แล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างเงี้ยรูปขยายออกไปก็คือรูป28อย่างนี้เป็นต้นนะอย่างนี้เป็นต้นรูป28แล้วก็นั่นหมายถึงว่ารูปมี28โอ้สมบูรณ์ดวงตาเข้ามาสมบูรณ์ดวงตาเข้ามาแล้วยินดีต้อนรับรูป28ก็ยังแบ่งออกไปอีกนี่ขยายออกไปอีกแบ่งเป็นมหาพุทธรูป4อุปาทายรูป24รวมเป็น28นะรวมเป็น28เอาแท็กน้อยนี่พระครูไพศาลธรรมานุสิทธิ์พิญโยจิตมาแล้ววัดประตูป่าอำเภอเมืองรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำพูนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนรองเจ้าคณะอำเภอเมืองท่านพระครูเนี่ยพูดถึงวิปัสสนาพูดถึงการเข้าฌานที่1ปฐมฌานคือวิตกวิจารยกหัวข้อขึ้นมาแล้วก็พิจารณาเอาแค่วิตกวิจารนี่นะไม่พูดถึงได้ฌานนะพูดถึงได้ฌานนี่ไม่ได้ผิดวินัยได้ฌานนี่มันต้องได้ปิติได้สุขปิติแล้วก็ละปิติได้สุขละสุขได้อะไรละสุขก็ได้เอกคตารมณ์อย่างนี้นะฌานทั้ง4นี่เป็นฌานของวิปัสสนาแต่ถึงจะเป็นฌานของวิปัสสนาก็จริงอย่าไปเที่ยวเข้าไปนานอย่าเที่ยวเข้าไปมันเสียเวลาก็อยู่แค่ปฐมฌานนี่นะดีแล้วจะได้พิจารณาตีความหมายอธิบายความหมดเวลาในวันนี้ต้องขอนำรายการจากท่านผู้ฟังนำรายการจากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายแม้นมีความมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้พลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทินขอเจริญพรช่วง5 ปีแรกกระทรวงการคลังเตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเทศกาลสำคัญตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้จนถึงปีหน้า
การประชุมสุดยอดกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ 20 ชาติเริ่มขึ้นแล้วภายใต้การคุกคามจากผู้นำสหรัฐต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวนายกรัฐมนตรีเร่งวางยุทธศาสตร์ชาติเพื่อเป็นกลไกให้ทุกฝ่ายร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาประเทศโดยเฉพาะช่วง 5 ปีแรกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.กล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติครั้งที่ 5 ประจำปี 2561 ว่าการวางยุทธศาสตร์ชาติและแผนแม่บทของประเทศเป็นการวางรากฐานเพื่อเป็นกลไกให้ทุกภาคส่วนและทุกหน่วยงานนำไปปฏิบัติเป็นแนวทางโดยเฉพาะในช่วงเร่งด่วน 5 ปีแรกจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าภายใน 20 ปีข้างหน้าประเทศจะเป็นอย่างไรและทราบถึงการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐโดยเฉพาะสัดส่วนของงบประมาณต่างๆในยุทธศาสตร์ชาติจะกำหนดในแผนแม่บทจะกำหนดไว้ 20 ปีจะเกิดอะไรในประเทศไทยขึ้นมาบ้างแล้วก็ระยะเร่งด่วนที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือ 5 ปีแรกวันนั้น 5 ปีแรกเรากำหนดไว้ตั้งแต่ปี 61 ถึง 65 ไงและที่ผ่านมา 4 ปีเราก็ทำตามกรอบนี้มาเพราะว่าการออกแผนงานยุทธศาสตร์แผนบทออกมามันก็ต้องทำโดยรัฐบาลกับทุกภาคส่วนมีการจัดเวทีการพูดคุยหารือคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่เพราะนั้นตรงนี้มันจะตอบคำถามได้ว่าเราอยากเห็นบ้านเมืองเราเป็นอย่างไรถ้าเราอยากเห็นอย่างเดียวแต่เราไม่ปฏิบัติอยากเห็นอย่างเดียวแต่เราไม่ร่วมมือมันไปไม่ได้ทั้งหมดอะทุกประเทศเขาก็เป็นอย่างนี้นะนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงปัญหาการจราจรและปัญหารถติดที่จะต้องแก้ปัญหาอย่างตรงจุดโดยยกตัวอย่างการขับขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าที่ต้องเข้มงวดและประชาชนต้องไม่ยอมรับเพราะเป็นสิทธิของประชาชนเช่นเดียวกับปัญหายาเสพติดที่ต้องช่วยกันเฝ้าระวังและแจ้งเบาะแสที่สำคัญต้องรักษาสิทธิซึ่งกันและกันด้านโฆษกกระทรวงกลาโหมขอความร่วมมือประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเคารพกฎจราจรเพื่อป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนพลโทคงชีพ ตันตราวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงการรณรงค์มาตรการความปลอดภัยเกี่ยวกับประชาชนที่ข้ามทางม้าลายว่ารัฐบาลให้ความสำคัญและรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนดังนั้นการเคารพกฎจราจรจึงเป็นเรื่องสำคัญและการเคารพกฎกติกาและกฎหมายซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความสามัคคีปรองดองซึ่งสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดคือการเคารพกฎจราจรกระทรวงกลาโหมจึงขอรณรงค์ให้ประชาชนทุกคนทั้งผู้ใช้รถใช้ถนนข้ามบนทางม้าลายโดยคนขับหยุดรถให้คนข้ามถนนรวมถึงการปฏิบัติตามกฎจราจรและเคารพสิทธิของผู้ใช้ทางเท้าและเมาไม่ขับเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงนอกจากนี้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังได้กำชับให้กรุงเทพมหานครและสำนักงานตำรวจแห่งชาติกวดขันการขับขี่ไม่ให้ขับรถจักรยานยนต์บนฟุตบาทหรือขับย้อนสอนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างไรก็ตามแต่ละมาตรการของรัฐบาลไม่สามารถทำได้เพียงลำพังต้องขอความร่วมมือจากภาคเอกชนรวมถึงวินมอเตอร์ไซค์ที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดระเบียบสังคมเพชรไทยเกิดโชติรายงานมาที่ประเด็นทางเศรษฐกิจกระทรวงการคลังเตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจปีหน้าผ่านผู้ใช้จ่ายทางบัตรเดบิตในช่วงเทศกาลตรุษจีนขณะที่โครงการช็อปช่วยชาติจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาในสัปดาห์หน้าเพื่อเริ่มใช้จ่ายกลางเดือนธันวาคมนี้นายอภิศักดิ์ ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าขณะนี้กระทรวงการคลังเตรียมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแวตอยู่ระหว่างให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังศึกษามาตรการให้ผู้ใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตในช่วงเทศกาลตรุษจีนหลังจากพบมีผู้ถือบัตรเดบิตทั่วประเทศถึง80%และเบื้องต้นคาดว่าจะเป็นการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มให้5%กำหนดวงเงินการใช้ไม่เกิน 20,000 บาทต่อคนหรือคิดเป็นวงเงินการคืนภาษีสูงสุดไม่เกิน 1,000 บาทพร้อมทั้งกำหนดระยะเวลาใช้จ่าย15วันช่วงวันที่1ถึง15กุมภาพันธ์2562จากนั้นรัฐจะเริ่มคืนเงินช่วงกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไปผ่านทางระบบพร้อมเพย์ที่ลงทะเบียนผ่านบัตรประชาชนเท่านั้นคาดว่าจะใช้งบประมาณในโครงการนี้ประมาณ 10,000 ล้านบาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในปี 2562 และสนับสนุนการใช้ e-payment ขณะเดียวกันยังเตรียมหารือกับสมาคมธนาคารไทยเพื่อขอลดค่าธรรมเนียมการทำบัตรเดบิตให้ประชาชนเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนเปลี่ยนมาใช้บัตรเดบิตเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามโครงการนี้เป็นโครงการต่อเนื่องจากโครงการช็อปช่วยชาติที่รัฐบาลจะพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 4 ธันวาคมนี้ซึ่งจะกระตุ้นการซื้อสินค้าประเภทยางรถยนต์หนังสือและสินค้าโอท็อปคาดว่าจะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมนี้ถึงวันที่ 15 มกราคมปีหน้า
กำหนดวงเงินใช้จ่ายที่นำมาลดหย่อนภาษีได้ไม่เกินคนละ 15,000 บาทขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เร่งกระชับความสัมพันธ์กับอาเซียนพร้อมเดินหน้าแผนเชิงรุกเพื่อขยายความผันผวนของเศรษฐกิจโลกนายสนธิรัตน์ สุนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าไทยต้องบริหารจัดการเพื่อลดผลกระทบจากปัจจัยภายนอกและสร้างโอกาสทางการค้าให้เกิดขึ้นกับประเทศให้ได้มากที่สุดซึ่งช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาเดินทางไปกระชับความสัมพันธ์ทางการค้ากับประเทศต่างๆอย่างต่อเนื่องทั้งจีนเกาหลีและฮ่องกงเพื่อรักษาสมดุลการส่งออกในปีนี้รวมทั้งทำแผนเชิงรุกการเจรจาเพื่อขยายตลาดที่มีศักยภาพให้เพิ่มขึ้นมั่นใจว่าการขยายตัวการส่งออกของไทยในปีนี้และปี 2562 จะทำได้ตามเป้าหมาย8%จะให้โอกาสในการที่การส่งออกของไทยเนี่ยมันยังเดินหน้ารักษาโมเมนตัมเพราะว่าเราทราบดีว่าเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยมันจะส่งผลกระทบประเทศไทยต้องพยายามที่จะบริหารตัวเองให้ได้ประโยชน์จากการกิจการการค้าทั้งนี้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็จะต้องดึงประโยชน์นั้นมาสู่เมืองไทยให้มากที่สุดส่วนความคืบหน้าการขยายร้านค้าที่จะเข้าร่วมแอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐขณะนี้มี 30,000 แห่งทั่วประเทศและคาดว่าภายใน1 เดือนจะเร่งรัดให้ได้ 100,000 แห่งทั่วประเทศอย่างไรก็ตามเชื่อว่าการเร่งรัดดำเนินโครงการต่างๆจะเป็นการส่งมอบงานให้กับรัฐบาลชุดต่อไปเพื่อสานต่อการดำเนินงานเศรษฐกิจฐานรากในอนาคตธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank เปิดสำนักงานผู้แทนในเวียงจันทร์อย่างเป็นทางการตอบสนองนโยบายรัฐบาลเชื่อมโยงการค้าการลงทุนในกลุ่มประเทศ CLMVT นายอภิศักดิ์ ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในพิธีเปิดสำนักงานผู้แทน Exim Bank ในเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาวประเทศไทยและสปป.ลาวมีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดทางด้านโครงสร้างพื้นฐานการเงินโดยที่ผ่านมามูลค่าการค้าระหว่างกันอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องและไทยเป็นแหล่งนำเข้าสำคัญอันดับ1และเป็นตลาดส่งออกอันดับ2ของสปป.ลาวไทยเป็นประเทศที่เข้าไปลงทุนพัฒนาโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าและเป็นผู้ซื้อไฟฟ้ารายใหญ่อันดับ1จากสปป.ลาวและมีความร่วมมือด้านการเชื่อมโยงระบบการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ภายในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงและอาเซียนซึ่งไทยเป็นประเทศแรกที่สนับสนุนให้สปป.ลาวสามารถระดมทุนนอกประเทศได้สำเร็จเป็นการพัฒนาตลาดตราสารหนี้ในภูมิภาคตามยุทธศาสตร์ของกระทรวงการคลังเพื่อยกระดับให้ประเทศไทยเป็นผู้นำด้านตลาดตราสารหนี้ในภูมิภาคและเสริมสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจร่วมกันของอาเซียนอย่างที่ท่านนายกพูดนะครับเพราะว่าเราพยายามช่วยประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนด้วยกันพยายามผลักให้ทุกคนให้ไปด้วยกันให้เจริญเติบโตไปด้วยกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวอีกว่าการจัดตั้งสำนักงานผู้แทนของ Exim Bank ในเวียงจันทร์สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลและผู้ประกอบการไทยให้ความสำคัญกับสปป.ลาวและแสวงหาโอกาสใหม่ๆในการขยายรูปแบบความร่วมมือและพัฒนาบริการทางการเงินให้มีประสิทธิภาพและหลากหลายมากขึ้นสร้างความยั่งยืนทางธุรกิจและเชื่อมต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยอาศัยความเชี่ยวชาญของ Exim Bank ในการสนับสนุนทางการเงินให้แก่ธุรกิจส่งออกนำเข้าและลงทุนมายาวนานกว่า20 ปีโดยเฉพาะโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพลังงานสาธารณูปโภคและอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปในสปป.ลาวปฐมาสุทธิพัฒน์รายงานจากสปป.ลาวค่ะส่วนความคืบหน้าการจัดกิจกรรมปั่นจักรยานไบค์อุ่นไอรักกองบัญชาการตำรวจนครบาลเตรียมความพร้อมจัดระบบการจราจรรองรับการจัดกิจกรรมดังกล่าวและกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรวันนี้หน่วยงานด้านความมั่นคงร่วมแถลงข่าวการจัดระบบเส้นทางการจราจรในวันซักซ้อมวันที่2 ธันวาคมนี้และวันจริงของการจัดกิจกรรมไบค์อุ่นไอรักวันที่9 ธันวาคมนี้รวมทั้งการจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรวันที่5 ธันวาคม 2561พลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประภัตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวมีประชาชนในต่างจังหวัดร่วมกิจกรรมประมาณ 600,000 คนส่วนในกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการเข้าร่วมประมาณ 100,000 คนใช้เส้นทางตั้งแต่พระลานพระราชวังดุสิตถึงสวนสุขภาพลัดโพอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการรวมระยะทางไปกลับ39 กิโลเมตร
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ให้ความสำคัญเรื่องการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการจัดระบบเส้นทางการจราจรทั้งในวันซ้อมจริงและวันจริงรวมถึงการจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2561ด้านพลตำรวจตรีจิรสรรค์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแนะนำเส้นทางสำหรับประชาชนฝั่งกรุงเทพมหานครจำนวน12เส้นทางส่วนฝั่งธนบุรีจำนวน13เส้นทางเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยจะปิดการจราจรเวลาประมาณ 12 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการจะปิดเส้นทางการจราจรตั้งแต่เวลาประมาณ 13 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาทั้งในวันที่ 2 ธันวาคมและในวันที่ 9 ธันวาคมนี้ประกอบด้วย 6 เส้นทางได้แก่ถนนสุขสวัสดิ์ถนนนครเขื่อนขันธ์ถนนเพชรหึงถนนศรีเขื่อนขันธ์ถนนทรงธรรมและถนนพระราชวิริยาภรณ์เมื่อกิจกรรมปั่นจักรยานในเส้นทางใดหรือช่วงใดเสร็จสิ้นแล้วเจ้าหน้าที่จะเปิดการจราจรในเส้นทางช่วงนั้นทันทีสำหรับการจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคมนี้จะมีพิธีทำบุญตักบาตรเวลา 6:50 นาทีจากนั้นเวลา 7:45 นาทีจะมีพิธีเปิดนิทรรศการพระบิดาแห่งศาสตร์9แขนงและเวลา 9:19 นาทีจะมีพิธีถวายผ่านพุ่มราชสักการะณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงดังนั้นจะปิดการจราจรใน12เส้นทางตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนเสร็จสิ้นริ้วขบวนและจะจัดวิ่งรถทางเดียว3เส้นทางตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนเสร็จสิ้นพิธีได้แก่ถนนจันทร์ถนนมหาราชถนนท้ายวังขอให้ประชาชนเตรียมความพร้อมและวางแผนในการเดินทางหากต้องการสอบถามข้อมูลเส้นทางสอบถามได้ที่ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรหรือปก02หมายเลขโทรศัพท์1197ตลอด24ชั่วโมงหรือผ่านแอปพลิเคชัน Police Alert You และ www.trafficpolice.go.th ด้านกรมทางหลวงเตรียมความพร้อมเส้นทางกิจกรรมปั่นจักรยานไบค์อุ่นไอรักและอำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าร่วมงานนายอานนท์เหลืองบริบูรณ์อธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยว่าเส้นทางปั่นจักรยานจากพระลานพระราชวังดุสิตถึงบริเวณสวนสุขภาพลัดโพอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการมีพื้นที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงซึ่งได้ปรับปรุงผิวทางพร้อมตีเส้นจราจรตรวจสอบซ่อมแซมไฟฟ้าแสงสว่างทาสีขอบทางเท้าลอกท่อระบายน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพรวมถึงปรับปรุงศาลาทางหลวงทาสีสะพานลอยให้สวยงามขณะนี้ดำเนินการใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนอกจากนี้ยังได้จัดเตรียมพื้นที่สำหรับจอดรถเพื่อรองรับผู้ที่จะเดินทางมาเข้าร่วมกิจกรรมไบค์อุ่นไอรักสามารถนำรถมาจอดได้ที่บริเวณลานจอดรถกรมทางหลวงถนนศรีอยุธยาขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจัดตู้โดยสารไบค์โบกี้ให้บริการประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมไบค์อุ่นไอรักโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งในวันซ้อมใหญ่และวันเปิดงานนายวรวุฒิมาลารักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรพท.เปิดเผยว่ากำหนดจัดกิจกรรมทั่วประเทศการรถไฟได้อำนวยความสะดวกรองรับการเดินทางของประชาชนที่ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานไบค์อุ่นไอรักโดยพ่วงรถตู้บรรทุกจักรยานให้บริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายไปกับขบวนรถที่เดินประจำในเส้นทางสายเหนือสายตะวันออกและสายใต้ในวันซ้อมใหญ่ 2 ธันวาคมนี้และวันจัดกิจกรรม 9 ธันวาคมนี้โดยสายเหนือรับส่งทุกสถานีระหว่างอยุธยากรุงเทพอยุธยาจำนวน2ขบวนประกอบด้วยขบวนรถธรรมดาที่342ชุมทางแก่งคอยกรุงเทพออกจากอยุธยาถึงกรุงเทพเวลา 6:24 นาทีถึง 8:40 นาทีและขบวนรถธรรมดาที่341กรุงเทพถึงชุมทางแก่งคอยออกจากกรุงเทพถึงอยุธยาเวลา 17:00 นถึง 18:57 นาทีสายตะวันออกรับส่งทุกสถานีระหว่างฉะเชิงเทราถึงกรุงเทพฉะเชิงเทราจำนวน2ขบวนรถประกอบด้วยขบวนรถธรรมดาที่372ปราจีนบุรีกรุงเทพออกจากฉะเชิงเทราถึงกรุงเทพเวลา 6:19 นาทีถึง 8:15 นาทีและขบวนรถธรรมดาที่371กรุงเทพปราจีนบุรีออกจากกรุงเทพถึงฉะเชิงเทราเวลา 17:40 นาทีถึง 19:20 นาทีสายใต้รับส่งทุกสถานีระหว่างสถานีนครปฐมธนบุรีนครปฐมจำนวน2ขบวน
วนรถประกอบด้วยขบวนรถธรรมดาที่260น้ำตกถึงธนบุรีออกจากนครปฐมธนบุรีเวลา 9:19 นาทีถึง 10:25 นาทีและขบวนรถธรรมดาที่351ธนบุรีราชบุรีออกจากธนบุรีถึงนครปฐมเวลา 18:25 นาทีถึง 19:29 นาทีสำหรับประชาชนที่จะเดินทางไปร่วมกิจกรรมไว้อุ่นไอรักสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนมาติดต่อขอรับตั๋วโดยสารได้ที่สถานีรถไฟในเส้นทางดังกล่าวโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนพศรแก้วคำรายงานวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเดินทางลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแรงงานสมัครทดสอบภาษาเกาหลีใต้เป็นวันแรกบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวภายหลังลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีว่าได้ตรวจเยี่ยมการรับสมัครทดสอบภาษาของแรงงานก่อนไปทำงานภาคอุตสาหกรรมการผลิตที่เกาหลีใต้ได้พบปะพูดคุยให้โอวาทสร้างขวัญและกำลังใจเจ้าหน้าที่ซึ่งกรมการจัดหางานเปิดรับสมัครทดสอบภาษาเกาหลีและทักษะการทำงานเพื่อไปทำงานเกาหลีใต้ในประเภทกิจการงานอุตสาหกรรมการผลิตครั้งที่6โดยเปิดรับสมัครด้วยตนเองและทางระบบออนไลน์ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดรับสมัครมีแรงงานสนใจจำนวนมากขณะนี้มียอดผู้ลงทะเบียนออนไลน์เลือกวันเวลาที่จะสมัครแล้วประมาณ 10,000 คนคาดว่าจะมีผู้สนใจสมัครทั้งประเทศกว่า 15,000 คนนอกจากนี้กระทรวงแรงงานเดินหน้าแก้ไขการขาดแคลนแรงงานในภาคประมงทะเลอย่างต่อเนื่องพร้อมเชิญชวนนายจ้างยื่นลงทะเบียนจ้างแรงงานต่างด้าวเข้าทำงานตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31 มกราคม 2562นางเพชรรัตน์สินอวยอธิบดีกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่ารัฐบาลได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานในภาคประมงทะเลทั้งการขยายระยะเวลาการทำงานให้แรงงานประมงต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรที่เคยผ่านการพิสูจน์สัญชาติให้มีอายุการทำงานต่อไปได้เพิ่มขึ้นอีก2 ปีรวมถึงนโยบายการนำเข้าแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านโดยตั้งศูนย์แรกรับเข้าทำงานเพิ่มเติมในจังหวัดระนองนอกจากนี้ยังมีมาตรการเร่งด่วนชั่วคราวให้แรงงานต่างด้าวที่ถือหนังสือเดินทางชั่วคราวเอกสารรับรองตัวบุคคลเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางที่ยังไม่หมดอายุอยู่ทำงานในกิจการประมงทะเลไทยได้เป็นเวลา1 ปีโดยให้มาทำหนังสือคนประจำเรือหรือ4 บุ๊กเป็นใบอนุญาตทำงานซึ่งขณะนี้ได้เปิดให้นายจ้างมายื่นขอลงทะเบียนเพื่อจ้างแรงงานต่างด้าวเข้าทำงานได้แล้วตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่31 มกราคม 2562 ณ สำนักงานประมงจังหวัด22 จังหวัดชายทะเลให้นายจ้างที่ต้องการที่จะจดทะเบียนซีบุ๊กนะคะโดยที่ลูกจ้างเนี่ยจะต้องมีพาสปอร์ตหรือ temporary passport หรือมีเอกสารรับรองบุคคลหรือเขามีเอกสารเดินทางที่ยังไม่หมดอายุเนี่ยก็คือสามารถที่จะมาทำซีบุ๊กออกหนังสือคนประจำเรือแล้วก็หนังสือคนประจำเรือเนี่ยซีบุ๊กก็จะเป็นใบอนุญาตทำงานด้วยจะมีอายุ1 ปีนะคะซึ่งตั้งแต่วันที่15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะนายจ้างสามารถมาแจ้งความต้องการได้นะคะที่สำนักงานประมงจังหวัด22 จังหวัดชายทะเลจนถึงวันที่31 มกราคม 62นะคะอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวด้วยว่าศูนย์ One Stop Service หรือ OSS ที่จะเริ่มเปิดบริการในวันที่3 ธันวาคมนี้จะเป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงานเพื่อจัดทำทะเบียนประวัติตรวจสุขภาพตรวจสอบสัญญาจ้างงานการสแกนใบหน้าเมื่อเสร็จกระบวนการจะได้รับหนังสือคนประจำเรือหรือ4 บุ๊กชั่วคราวที่สามารถใช้ทำงานได้ทันทีโดยศูนย์จะแจ้งวันรับ4 บุ๊กตัวจริงอีกครั้งทั้งนี้ผู้ประกอบการประมงทะเลสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน1506ต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังไข่คู่ฟ้าครับรัฐบาลจัดสรรที่ดินทำกินให้แก่ผู้มีรายได้น้อยและผู้ด้อยโอกาสอย่างต่อเนื่องเพื่อให้คนกลุ่มนี้สามารถเข้าทำประโยชน์ในที่ดินในลักษณะแปลงรวมโดยไม่มีกรรมสิทธิ์ป้องกันการซื้อขายเปลี่ยนมือทั้งพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าชายเลนเขตปฏิรูปที่ดินที่สาธารณประโยชน์ที่ราชพัสดุและที่ดินในนิคมสร้างตนเองปัจจุบันออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์แล้วกว่า 400,000 ไร่ครอบคลุมประชาชน 45,000 รายจากเป้าหมายการจัดสรร1 ล้านไร่พร้อมทั้งส่งเสริมการพัฒนาอาชีพในรูปแบบสหกรณ์เปิดโอกาสให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนและสอนทำบัญชีครัวเรือน
ทั้งนี้รัฐบาลมุ่งหวังลดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดยผู้มีรายได้น้อยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืนครับร่วมเดินหน้าประเทศไทยกับสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีการดำรงชีวิตที่ดีจะต้องปรับปรุงตัวตลอดเวลาและการปรับปรุงตัวนี้จะต้องมีความเพียรและความอดทนเป็นที่ตั้งถ้าคนเราไม่หมั่นเพียรไม่มีความอดทนก็อาจจะท้อใจไปโดยง่ายเมื่อท้อใจไปแล้วไม่มีทางที่จะมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองแน่ๆพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรมีเป็นสมบัติโลกไม่ได้เป็นสมบัติของชาวจังหวัดเลยตำบลสารตมเท่านั้นนะเจ้าค่ะท่านมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ universal international มันยิ่งใหญ่เกินที่เราจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้เมื่อสักครู่ก็ฟังคุณเกรียงไกรกับยมนพรเช่นเดียวกันใช่ไหมเจ้าค่ะโยมไม่ได้ฟังแต่โยมรู้สึกว่าพลังที่โยมออกมาเนี่ยแหมพระอาจารย์ท่านพระครูคือบอกได้เลยว่าศรัทธาไม่มีบารมีไม่เกิดบารมีของพระเดชพระคุณพระอาจารย์ติ๊กโซเคนเนี่ยสมญานามของท่านเนี่ยหรือพระอาจารย์อุทัยชนุตโมเนี่ยยิ่งใหญ่เกินกว่าแม่น้ำมหาสมุทรล่าสุดที่จัดงานกฐินที่ประเทศอังกฤษเป็นวัดเล็กๆเทศรังสี UK Barton on Sea เป็นไงประสบความสำเร็จสูงสุดนะท่านผู้คนมาหลั่งไหลมาทุกชาติทุกศาสนาทุกสีผิวทุกชั้นวรรณะไม่แบ่งแยกความเมตตาของพระเดชพระคุณพระอาจารย์ติ๊กเนี่ยสามารถหล่อหลอมดึงดูดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ว่าคุณจะเป็นน้ำสีอะไรคุณจะมาจากไหนยากดีมีจนพอเข้ามาตรงนี้พอเข้ามายูคือพี่น้องท้องเดียวกันนี่คืออาจารย์ติ๊กสอนเหมือนข้าวเหนียวป้านสอนโอ้โหนี่คือหนึ่งในเสี้ยวเล็กๆที่และทุกคนยอมรับเพราะว่ามองทะลุไปเลยยกตัวอย่างหมวกใบนี้พระอาจารย์ให้มามึงเพราะว่าพระอาจารย์บอกแล้วว่าไม่มีตัวตนทำงานเสร็จเป็นขอมดำดินหายกายร่างนี่พระอาจารย์สะบัดสีหลังจากที่อาจารย์สัมพันธ์ทิ้งสีใส่เข้าไปทุกอย่างเป็นคำสอนหมดเจ้าค่ะว่าสิ่งภายนอกที่เราเห็นเนี่ยอย่าไปยึดติดกับมันภายในนี่สิของแท้นะเจ้าค่ะและโยมขอกล่าวทิ้งท้ายว่าโยมประทับใจทีมงานเพราะเขาไม่ได้ทำงานเมื่อวานนี้มะรืนนี้พรุ่งนี้เขาทำงานมา3 เดือน 4 เดือนให้หลังจิตรกรรมศิลปะประติมากรรมทุกอย่างเขาย้อนหลังกันไปเป็น10 ปีเหนื่อยแทนเขาใช้จิตวิญญาณกว่าที่จะมามีสิ่งมหัศจรรย์อันเนี้ยเกิดขึ้นที่จังหวัดเลยฉะนั้นชาวบ้านและคนไทยทุกคนต้องภูมิใจว่าเรามีผู้ศาสนามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่เป็นของเราเองไม่แพ้ชาติใดในโลกไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนส่วนใดของโลกใบนี้ประเทศไหนๆก็ตามขอให้ท่านภูมิใจว่าท่านได้เกิดมาเป็นคนไทยภายใต้ผืนแผ่นดินไทยท่านจะตอบแทนพระคุณแผ่นดินไทยได้อย่างไรเราทุกคนทำได้ฉะนั้นโยมขอยกประโยชน์ให้กับทีมงานนะเจ้าคะและทุกๆคนศิลปินที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่างกล้องไฟหมดก็สรรหามาคือทุกทีมทุกฝ่ายด้วยการนำของพระสาธุโยมเราขอบพระคุณมากนิมนต์เจ้าค่ะผู้ประสาน10 ทิศคือคนนี้โยมไม่เคยรู้จักแต่วันนี้โยมจะได้รู้จักเขาแล้วโยมปริญญายานบุตรมีเบอร์โทรศัพท์ออกหน้าจอดีทีวีเราเนี่ยเป็นเบอร์เดียวเลยโยมโทรมาเมื่อไหร่ก็เจอโยมปริญญาคิดยังไงที่มาช่วยงานที่วัดป่าเวลาตัวนี้แล้ว
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เห็นทั้งหมดเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมเชิญงานที่วัดป่าวิลาศเนี่ยเป็นงานที่พัฒนาตัวของผมนะครับ3 ปีที่ผ่านมาผมมีการพัฒนาจิตใจพัฒนาการทำงานพัฒนาความคิดได้สโลแกนจากอาจารย์ไทยมาเป็นเป้าหมายแต่ละ1 คนสามารถคนที่อย่างเราเนี่ยสามารถประสานหรือทำอะไรหลายๆอย่างได้แล้วจริงไหมจริงครับอันนี้ผมประสบกับตัวเองผมพัฒนามา3 ปีปีที่1ปีที่2ปีที่3จนมาถึงปีนี้รู้สึกว่าอยู่ตัวยังมีความสุขใจนะสุขใจถึงแม้ว่างานจะเยอะแค่ไหนก็รับมือได้เชื่อสิความสามัคคีความสามัคคีของทีมงานทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยสร้างอะไรได้ทุกอย่างสำเร็จแน่นอนไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้แล้วปีนี้อาจารย์ติ๊กเน้นด้วยนะโยมบีโยมประสิทธิ์โยมปริญญาสโลแกนท่านปีนี้คืออะไรจำได้ไหมศรัทธาปัญญาสามัคคีวันนี้ก็คงเห็นนะโยมเมียก็เห็นชาวบ้านสามัคคีกันแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวศิลปินจะเอาข้าวหลามมาให้ดูเอาข้าวหลามมาซึ่งมีชื่อเสียงเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ศิลปินได้ทอดตรงนี้แล้วมายางานกฐินปีที่ผ่านมากับปีนี้มีความแตกต่างกันยังไงแล้วอยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมบ้างในปีนี้มีความพร้อมมากกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะทีมงานทุกคนยังมีประสบการณ์ผ่านมาและมีความสามัคคีกันเหนียวแน่นขึ้นเพราะฉะนั้นก็ใช้ระยะเวลาเตรียมงาน3 เดือนนะครับ3 เดือนที่ผ่านมาเตรียมงานอย่างเข้มข้นเรามาอยู่กันที่วัดเนี่ยทุกวันทีมงาน50 คนสภาพที่กินข้าวเที่ยงด้วยกันกินข้าวเย็นด้วยกันกินข้าวหม้อเดียวกันเลยกินข้าวหม้อเดียวกันครับแล้วก็มีแกนนำที่เป็นคุณเกรียงไกรที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของเราเนี่ยครับผสมผสานสอนทุกอย่างให้พวกเราบางทีไม่เข้าใจแกก็สอนถึง3-4 ทุ่มจนจะรู้เรื่องนะครับประชุมกันแกอายุจะ80แล้วนะผู้นำดีถามจริงๆนะโยมเกรียงไกรโยมปริญญาทำงานกับโยมเกรียงไกรมาเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมกับถึงคนนี้สักหน่อยนี่ให้โอกาสพูดเลยเอาอย่างจริงใจเลยเราต้องเชื่อมั่นในความตั้งใจในความขยันหมั่นเพียรของตัวเราเองนะถ้าเรามีความเชื่อมั่นเนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จทุกเรื่องโยมเกรียงไกรก็อย่างนั้นใช่ครับเป็นแบบอย่างให้กับทุกคนใช่ครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์เนี่ยบุคคลต่อไปเนี่ยที่ว่าสอนยากมากเลยผู้ศิลปินเนี่ยเดี๋ยวจะมาจะลองถามว่าเดี๋ยวทำไมถึงเชื่อถึงศรัทธาถึงมาทำงานอยู่ตรงนี้เดี๋ยวได้ฟังเขาแน่นะโยมมีอะไรจะเสริมอีกเชิญโยมอยากจะขออนุญาตเสริมทันทีที่พูดถึงชื่อบุคคลคนนี้คุณเกรียงไกรเนี่ยเขาเป็นแม่ทัพที่เรียกว่าจะพร้อมรบสม่ำเสมอเมื่อใดที่มีศึกเหนือใต้ออกตกเขาจะตีแตกหมดทุกเมืองเขาจะดูแลทุกคนทุกฝ่ายเสียสละเวลาแรงกายแรงใจเป็นกำลังใจเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทีมงานทีมนี้ฉะนั้นผลประโยชน์ในความสำเร็จของงานทุกงานก็ต้องยกให้กับบุคคลคนนี้เช่นกันโยมเองก็ได้แอบเรียนรู้อะไรจากเขาเยอะมากๆโดยที่เขาไม่รู้ตัวพระอาจารย์เจ้าค่ะแล้วไม่ใช่ปีนี้แล้วทุกปีเราจะต้องมาเจอกันโยมยังรับปากไม่ได้ใช่ไหมคนที่2คือคนนี้คนนี้ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนอาจารย์ถอดแบบออกมาเลยนะผมยอมรับอันนี้เพิ่งโอ้โหปรบมือให้เขาด้วยด้านนี้มาเหมือนกันแต่ว่าผมยอมรับเขาขอบคุณคุณโจ้เขาไม่อยู่นิ่งและทีมงานทุกคนเดี๋ยวเราต้องได้เจอกับโยมปริญญาบ่อยๆแล้วต่อไปเนี่ยโยมประสิทธิ์และการสุดท้ายช่วงท้ายอยากจะฝากอะไรท่านผู้ชมในฐานะที่รู้จักอาจารย์ปิ๊กแล้วมาที่วัดป่าวิลาศแห่งนี้อยากจะบอกอะไรอยากจะเชิญชวนเขายังไงเชิญครับให้ผมพูดไงดีอธิบายลำบากคือว่าแบบภาษาของเราเนี่ยง่ายๆเลยผมชอบคนที่ว่าพูดตรงไปตรงมาแล้วก็ทำจริงนะฮะอันนี้ใครจะยังไงก็แล้วแต่ผมแล้ว1,000%นะผมกับพระอาจารย์ติ๊กไม่ใช่เชื่อเพราะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทศไม่ใช่เชื่อเพราะเป็นสายวัดป่าแต่เชื่อเพราะเป็นตัวของท่านเองเป็นในตัวของท่านเองแล้วท่านให้ธรรมะดีๆกับผมเยอะมากแล้วเราก็ได้ด้วยใช่ไหมผมก็ได้ด้วยรับปฏิบัติครับผมที่เป็นผู้เป็นคนได้เพราะอาจารย์ติ๊กเนี่ยนะสาธุนั่นแหละครับคือทำอย่างนี้เลยกันง่ายๆเลยคนอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็รู้อยู่เป็นยังไงนะโยมดีเป็นผู้เป็นคนได้เพราะอาจารย์ติ๊กโยมเป็นผู้เป็นคนมาตลอดเจ้าค่ะแต่ว่าปล่อยความเป็นผู้เป็นคนปล่อยการยึดติดปล่อยทุกอย่างเหมือนพระอาจารย์ว่ากูเป็นของกูอย่างนี้อาจารย์ต้องการถ่ายทอดให้โยมแต่งอะไรเนี่ยก็คือว่าเหมือนเอาโยมเป็นกุศโลบายว่าดูผู้หญิงคนนั้นเขามาจากไหนเขาเป็นใครไม่รู้แต่เขามาทำหน้าที่พิธีกรสื่อเท่าที่เขาจะสื่อได้
ในส่วนที่เขาทำได้ แล้วเขาก็หายตัวไปทำงานแบบไร้ร่องรอยที่พระอาจารย์ติ๊กบอกนะเจ้าค่ะ มีความสุขไหมมีความสุขแต่ก็ไม่ติดกับมันเจ้าค่ะโยมปริญญามีความสุขไหมมีความสุขเหนื่อยขนาดนี้นะได้สุขใจนะยิ้มได้เหนื่อยขนาดนี้คิดว่าโยมประสิทธิ์ก็เหมือนกันถ้ามาแล้วเห็นไหมงานเป็นยังไงสุดยอดครับไม่มีเวลาพักเห็นไหมเขาว่าไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวครับแต่อยู่ได้เขาผัดให้เขาทานกันเอาแล้วนะขอบอนุโมทนาขอบคุณทุกท่านเลยโยมที่มาร่วมเดี๋ยวมีศิลปินอีก2 ท่านสาธุครับโยมบีพูดถึงศิลปินหน่อยสิโอ้โหศิลปินนี่ไม่ต้องพูดเลยท่านผู้ชมทางบ้านจิตวิญญาณเท่านั้นเดี๋ยวท่านจะดูคลิปต่อไปแล้วท่านจะเข้าใจว่าผลงานอันยิ่งใหญ่ที่เขาสร้างสรรค์มาสู่สายตาของชาวโลกมันไม่ธรรมดาไม่แพ้ชาติใดในโลกเพราะเขาทำด้วยจิตวิญญาณของเขา respect that's all I can say สาธุโมทนาบุญอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชมนี่คืออีกเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งของบุคคลที่ได้พบกับพระอาจารย์ติ๊กหรือพระอาจารย์อุทัยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าท่านถอนเอาจิตวิญญาณที่มันรกรุงรังอยู่ในจิตใจของแต่ละคนเนี่ยเอาออกมาชำระเสร็จแล้วก็เอากลับคืนไปให้กลายเป็นอีกคนหนึ่งอย่างที่เราเห็นเราทราบอยู่ตอนนี้ทุกคนไม่เคยเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่เคยพูดลักษณะแบบนี้อาตมาเชื่อมั่นว่าไม่ว่าใครก็ตามถ้าได้มาสัมผัสกับพระอาจารย์ติ๊กก็คงจะเป็นเหมือนกับ3 ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกันและอีก2 ท่านที่เราจะเห็นและจะได้ยินต่อไปในคลิปต่อไปนี้ที่จะสัมภาษณ์เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่หลายคนรอคอยกันแล้วกันพลาดไม่ได้เดี๋ยวจะพูดหนึ่งติดตามรับชมกัน ท่านผู้ชมได้เวลาที่ได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้หลังจากที่เราฟังลูกศิษย์ที่มาร่วมกิจกรรมกับวัดป่าห้วยลาดนะก็คือคุณโยมประสิทธิ์โยมบีแล้วก็โยมปริญญาจบไปแล้วทีนี้มาถึงกลุ่มบุคคลถือว่าเป็นตัวแทนแล้วกันฮะกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้สร้างผลงานด้านศิลปกรรมที่วัดป่าห้วยลาดที่เราหลายๆท่านที่เดินทางมาที่นี่แล้วได้เห็นได้สัมผัสได้ดูถึงความงดงามความอ่อนช้อยแล้วก็สาระที่มีอยู่ในตัวศิลปะตรงนั้นและหลายคนเชื่อว่าอาตมาเชื่อว่าได้อะไรดีๆจากงานศิลปะเหล่านี้ก็หลายคนทีเดียวแต่คนที่อยู่เบื้องหลังโยมทราบหรือไม่ว่าต้องตากแดดตากฝนตากลมตากคำพูดต่างๆสารพัดสารเพกว่าจะสำเร็จได้แต่ละอย่างเนี่ยมันเหนื่อยยากแสนเข็ญแค่ไหนอยากจะถามใจเขาว่าอะไรทำให้พวกคุณเนี่ยอยู่ที่นี่กันได้และทำงานแบบนี้ได้เมื่อก่อนไม่ได้ทำงานในวัดเนาะได้ยินคำว่าวัดทุกคนก็อยากจะวิ่งหนีไม่อยากจะเข้าแต่เดี๋ยวนี้อยากจะเข้ามาทำอยากจะอยู่ที่นี่เพราะอะไรมาติดตามรับฟังทั้งสองท่านนะฮะซึ่งเป็นศิลปินสร้างสรรค์ผลงานที่วัดป่าห้วยลาดแห่งนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นนะท่านแรกคือนายสัมพันธ์สารารักษ์คนนครศรีธรรมราชแล้วก็สุราษฎร์ธานีด้วยหลังจากที่จบการศึกษาภาควิชาทัศนศิลป์จากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะซึ่งนั่งอยู่ข้างๆอาตมาตรงนี้แล้วขอเจริญพรโยมสมพันธ์แล้วก็อีกคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆตรงนี้ก็เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งนะที่มีฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเลยงานปั้นงานแกะสลักงานอะไรต่างๆเหล่านั้นคือคนคนนี้เลยฮะนายขุนสว่างอนุสินเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกันจบการศึกษาจากโรงเรียนเพาะช่างแผนกประติมากรรมสากลนายขุนสว่างอนุสินเจริญพรครับนมัสการครับเอาที่โยมสมพันธ์ก่อนอะไรที่เป็นตัวชักนำให้เข้ามาช่วยงานของวัดในลักษณะเช่นนี้ที่ทำอยู่ไหมผมได้สัมผัสแรกก็คือได้สัมผัสครูพบครูเค
คือแต่ตอนนั้นผมไม่รู้เป็นครูก็คุณเกรียงไกรจารุทวีเนี่ยเขาเดี๋ยวถามทีนึงเขาจบงานด้านศิลปะจากสถาบันไหนมาปะถ้าตอนนี้ผมตอบได้นะว่าจบสถาบันไหนแกนี่จบสถาบันใจของแกเองใจแกเป็นศิลปะตอนนี้ผมตอบได้แต่ตอนนั้นตอบไม่ได้ครับเพราะเขาไม่ได้จบทางด้านอะไรมาเลยท่านจบทางด้านกฎหมายเนติกฎหมายครับกฎหมายแต่สามารถมาทำงานด้านศิลปะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันครับหลังจากที่พบเขาแล้วเนี่ยคำพูดแรกที่เขาคุยกับโยมพันธ์คืออะไรโยมเกรียงไกรเนี่ยเล่าย่อๆก็ผมปี36ผมได้มีโอกาสไปเจอครูนี่นะตอนนี้ครูแล้วครูแล้วครับเมื่อก่อนไม่ใช่ครูเพราะเราก็ยังมุทะลุดุดันพอเริ่มพบครูก็คือก็เริ่มเรียนรู้สิ่งที่ครูสอนอะไรที่ให้ตอนแรกเลยที่เขาพูดกับเราตอนแรกที่ให้ก็คือแกให้โอกาสตอนนั้นเรายังไม่รู้แกให้โอกาสให้เรามีโอกาสในการประมาณศิลปะแล้วก็เอาไม่แกดูมั่งบางทีแกก็ช่วยซื้อไว้มั่งซื้อก็พอประทังเลี้ยงชีพไอ้ปี36เนี่ยมันยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานวัดยังครับนั่นจุดเริ่มมันคืออะไรตอนนั้นคืออะไรเป็นจุดเริ่มต้นผมว่าน่าจะเป็นไม่เป็นงานอะไรผมทำงานแสดงแล้วแกก็ไปเห็นผลงานไปเจอเข้าใช่ไหมครับแล้วก็เลยตามหาตัวครับเขาอยากพบตัวศิลปินว่ามันเขียนความเร้นแค้นอะไรกันนักกันหนาเดี๋ยวถามก่อนงานศิลปะที่อาจารย์สัมพันธ์ทำนั่นคืออะไรชุดแรกๆของผมเป็นชุดโครงการวิทยานิพนธ์ตอนจบศิลปกรรมจุฬาด้านศิลปกรรมทัศนศิลป์ทัศนศิลป์นี่มันคืออะไรอ่ะทัศนศิลป์ก็คือเป็นศิลปะผมจบทางด้านจิตรกรรมสาขาทัศนศิลป์ทัศนศิลป์จริงๆมันรวมหมดปั้นก็รวมเป็นทัศนศิลป์แต่แผนกที่ผมจบเป็นจิตรกรรมภาควิชาทัศนศิลป์ความหมายก็คือเอกจิตรกรรมอย่างเหมือนอาจารย์ขุนนี่แกเอกประติมากรรมสากลอย่างของพระช่างก็มีประติมากรรมสากลอาตมาไม่เคยรู้เลยนะว่าทางจุฬาเขาสอนแผนกนี้ด้วยครับผมรุ่นที่6ครับรุ่นที่6นะรุ่นที่6กับจุฬารุ่นเดียวกับเสนาหอยเหรออ๋อแล้วได้มีโอกาสไปทำงานกับกลุ่มพวกดาราบ้างไหมพวกนี้ก็แอคชั่นเก่งกว่าเหรออ๋อไอเรานี่ไม่ก็แอคชั่นแต่ปีนี้แอคชั่นนะปีนี้แอคชั่นเลยต้องแอคชั่นแล้วเพราะชีวิตทำไมแอคชั่นนี่เละพุ่งเป๊ะนะครับเพราะว่ามันโอ้โหเต็มไปด้วยแล้วก็ไม่รู้นี่แหละสื่อนี่พระพุทธศาสนานะครับเรื่องสัมพันธ์ต้องแอคชั่นต่อไปนี้จะต้องให้เข้าเส้นทางนี้ให้ได้เส้นทางนี้นะครับเพราะชีวิตถ้าปล่อยเวลาเนี่ยมันไม่รอเราครับอันนี้ขออนุญาตเลยนะในฐานะเป็นรุ่นพี่แล้วกันนะอาตมาเป็นรุ่นน้องก็จริงแต่ว่ามันแก่วัดมันได้ศึกษาได้ปฏิบัติมาก็อยากจะให้รุ่นพี่ทั้งหลายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเนี่ยไอ้เราก็ผ่านวัยรุ่นกันมาใช่ไหมอยู่ในกรุงเทพมาเหมือนกันก็อยากจะบอกทุกคนว่าชีวิตเนี่ยสนุกไปเถอะระยะหนึ่งแล้วสุดท้ายเนี่ยทุกคนจะต้องมาสู่จุดหมายเดียวกันหมดครับใช่ไหมถูกต้องใช่ไหมสำคัญแล้วยิ่งมาพบกับโยมเกรียงไกรด้วยเนี่ยเป็นยังไงบ้างผมเล่าโดยย่อๆก็คือผมพบครูเกรียงไกรก็เหมือนได้พบครูตัดมาก็คือครูพาไปพบพระเริ่มต้นที่วัดบ้านไร่ที่ครั้งแรกเอาแต่จริงๆครั้งแรกนี่ที่นี่นะที่นี่ครั้งแรกนี่ที่นี่เป็นวิหารอยู่ข้างบนเห็นผลงานอยู่ข้างบนอยู่วิหารปี40ครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่ผมมาแสดงฝีมือให้โยมเกรียงไกรได้เห็นครูพามาทำวัดไอ้ตอนนั้นก็ต้องปั้นหน้าบันเองด้วยเพราะตอนนั้นอาจารย์ขุนยังไม่มาอยู่ที่หนึ่งอยู่ภูเก็ตยังไม่ได้รู้จักกันใช่ไหมครับรวมเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันมาตั้งแต่ปวชครับก็มีโอกาสพอได้ทำที่วิหารหน้าบันนั้นเสร็จปีไหนพอนั้นทำปี40เสร็จปี42ก็ได้พิสุงคามสีมาพอดีเลยที่วัดครับแล้วได้ไงต่อได้มีโอกาสสัมผัสเรื่องเกี่ยวพวกนี้แล้วหลังจากนั้นก็ครูเกรียงไกรพาไปออกแบบผมจริงๆฐานะของผมจริงๆคือในฐานะเป็นที่ปรึกษาและผู้ช่วยออกแบบผู้แปลสารผู้แปลสารครับเป็นผู้แปลสารเช่นว่าให้ครูเกรียงไกรมีคอนเซ็ปต์หรือบางทีผมพวกขึ้นมาท่านก็ต่อยอดให้บางทีท่านพวกมาผมก็ต่อยอดในเรื่องรูปธรรมอย่างนี้ฮะสอดคล้องกันมาจนไปมาผมกลายเป็นผู้ออกแบบเฉยเลยคือกลายเป็นบุคคลที่ว่าเป็นครีเอทีฟเป็นวิชวลจะพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าเราได้วิชาความรู้จากคุณเกรียงไกรเข้ามาเสริมไอ้สิ่งที่เรามีอยู่ทุกอย่างครับผมอย่างเช่นในเรื่องของภูมิทัศน์พวกนี้ผมไม่ค่อยสนใจคือเบื้องต้นตอนนี้สรุปรวมได้ว่าเมื่อครูเกรียงไกรได้พาผมมาพบ
พระหลวงพ่อคูณก่อนนะหลวงพ่อคูณตอนนั้นใจเราก็เริ่มดีขึ้นเริ่มไม่หลวงพ่อคูณดังเนี่ยเริ่มไม่วุ่นวายเท่าไหร่คือที่พบนี่หมายถึงว่ามันทำให้เราพบเริ่มพบใจเราแต่ตอนดูหลวงพ่อคูณไม่พบนะครับไม่พบตอนนั้นคือเน้นเราทำงานอย่างเดียวเราได้ถวายแก่พุทธศาสนาหลักคิดตอนนั้นก็กับอาจารย์ขุนก็คิดใกล้เคียงกันในฐานะเราคือพลทหารคือได้ข้อมูลมาอย่างนี้ว่าการจะสร้างสรรค์ผลงานทางพุทธศาสนาเราต้องไปอ่านบทความในพระไตรปิฎกก่อนใช่ไหมเราไปเจออะไรตรงนั้นหรือเปล่าผมเดิมนี่จริงๆนะผมเป็นคนชอบสนใจเรื่องหนังสือพุทธศาสนาอยู่แล้วโดยเฉพาะของท่านพุทธทาสผมจะชอบอ่านคนใต้จะเป็นอย่างนั้นแต่พอมาได้ศึกษาในพระสูตรที่โยมเกียงไกรให้อ่านได้เป็นครับช่วงก็ทำให้เราค่อยๆเรียงลำดับขึ้นเรื่อยๆโอกาสดีที่ว่าผมได้อ่านแล้วผมได้คิดแล้วผมวาดออกมามันคล้ายๆกับว่ามันได้ไปผ่านไอ้บ่อน้ำอันนั้นน่ะครับตัวเราเข้าไปเปียกไปชุ่มก็มันสัมผัสกับมันแล้วเราก็ขึ้นมาเราก็รู้จักมันเสร็จแล้วเราก็เอามาถ่ายทอดอย่างลักษณะนั้นถ่ายทอดครับผมเป็นรูปธรรมความหมายคือในพระธรรมคำสั่งสอนต่างๆหรือปริศนาธรรมอะไรต่างๆมันเป็นนามธรรมผมแปลออกมาเป็นรูปธรรมเพื่อให้คนเข้าใจง่ายๆอย่างเช่นนี้เราก็เลยได้อะไรตรงนั้นไปโดยที่ไม่รู้ตัวครับใช่ไหมฮะครับแต่กว่าจะที่ใครอะไรได้ทุกอย่างก็กับครูเกียงไกรไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะเป็นร้อยแบบนะครับเอาจริงเพราะนี่เป็นกระบวนการที่ว่าเริ่มแรกหมายถึงว่ายังไม่ไปสู่กระบวนการสร้างแต่ผมเป็นไม้หนึ่งพูดง่ายๆเนี่ยครูก็ไอ้นุ่นไม้แรกเลยไม้แบบหนึ่งพูดง่ายๆว่าต้องให้หาสักขีพยานให้เจอก่อนที่สักขีพยานจะไปบอกเพื่อนเฮ้ยกูเจอแล้วอะไรเงี้ยนะก็คุยพร้อมกันหมดเลยครับในขณะที่จะเกตก็จะคุยกับอาจารย์ขุนไปด้วยคือจะคุยไปด้วยก็คุยกันไปเรื่อยก่อนคุยออกแบบที่คลายแล้วก็นำเสนอครูพอเริ่มใช้ได้ครูก็ตบไปตบมาจนเริ่มใช้ได้เพราะว่างานที่เราทำทุกข้อนี้สำคัญที่สุดมันเป็นศิลปะที่เกี่ยวสาธารณะซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากมากๆนะครับไม่ใช่เป็นการทำงานเพื่อใส่กรอบแสดงคนเดียวใช่ไหมเป็นงานที่ต้องให้ทุกคนมีทั้งจิตรกรรมประติมากรรมก่อสร้างเซรามิกและทางด้านประชาชนทุกคนที่มาร่วมมาสร้างต้องคำนึงถึงตรงนั้นด้วยมันก็เข้าตามหลักของงานที่ว่าเกิดจากพลังศรัทธาก่อนเหมือนตามนโยบายศรัทธาทีนี้มันพอศรัทธาทำพอทำปุ๊บมันได้ปัญญามันมาเลยความรู้ความเข้าใจมันมันได้ปัญญาพอเกิดปัญญาปั๊บก็เห็นความสามัคคีเหมือนเขาบอกข้าวหลามที่ผมถือหยิบมาทำไมเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วผมกะจะกินไปตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าถือไปถือมาก็นึกถึงอะไรได้มันเป็นปัญญาอย่างหนึ่งซึ่งเราถือไว้เพราะว่ามันประดับกายหมายความว่าอันก็บอกข้าวหลามก็เป็นอาวุธได้อาวุธนั้นหมายถึงว่าไม่จะไปฆ่ารันกันแทงกับใครความหมายถ้าทำอะไรไม่ได้ก็หลามเข้าหลามให้มันพิเศษเลิศไปเลยใช้วิชาที่มีหรือไม่มีก็ไปเรียนรู้เอาเพื่อจะได้พัฒนาตัวเองอย่างผมต่อสู้ด้านศิลปะต่อสู้ไปต่อสู้มาจนถึงบอกว่าตกลงว่าต่อสู้อะไรเราอยากเอาชนะศิลปะหรืออยากเอาชนะตัวเองแล้วสุดท้ายคือจริงๆแล้วเราต้องการเอาชนะตัวเองมากกว่าชนะอย่างในราบคาบเลยครับผมจะลมราบคาบไปแล้วเพราะว่าในโลกแห่งจิตรกรรมนี่ผมจะลมราบคาบหยดเลือดลงกระโตไอ้ฝีแปรงของผมเต็มไปหมดเพราะว่านี่คือการสังหารทุ่งสังหารสังขารสีอันนี้เป็นแอคชั่นของปีนี้เลยก็ศิลปินต่างๆเขาฟังเขารู้เรื่องใช่ไหมเรื่องนี้เขารู้บ้างไม่รู้บ้างแต่สิ่งที่เขารู้ก็คือหมายถึงว่าคนต้องแอคชั่นแล้วแอคชั่นเลยเพราะไม่แอคชั่นไม่ได้ยุคนี้นะไม่แอคชั่นตายครับตายเลยครับตายคืออะไรรู้ไหมการไม่แอคชั่นก็คือการที่ระทมทุกข์อยู่กับความโง่เง่าเต่าตุนอยู่กับความกูเป็นอย่างนี้กูเป็นอย่างนั้นของกูต้องเป็นอย่างนี้ของกูต้องเป็นอย่างนั้นชิบหายก็พอดีตัวตนทำอะไรไม่ได้ผมนี่เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ประสาทเสียมากที่สุดแล้วก็ครูเกียงไกรเป็นคนที่ให้โอกาสผมมากๆให้โอกาสจนถึงกระทั่งนาทีสุดท้ายผมจะมาแกมานะผมโดนสอบอารมณ์ไป3 ครั้งเลยครับ3 ครั้งยกตัวอย่างได้ไหมยกตัวอย่างครั้งที่1ผมตกอยู่ในหลุมดำแต่จริงๆคือความหมายคือเกี่ยวกับเรื่องอะไรขออาจารย์ขุนโมมากไปนิดหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์ขุนใจเดียวกันนั้นเดี๋ยวอาจารย์ขุนลงมาสเต็ปที่2เดี๋ยวต้องมีอะไรถามอันดับ1คือผมตกหลุมดำผมเรียกว่าในกระบวนการฝึกยุทธความหมายคือมันเป็นวิชาการฝึกยุทธคือเขี้ยวเล็กผมเรียกว่าหมัดเสือดำช่วงนั้นได้หมัดเสือดำตอนอาจารย์ขุนกำลังคลี่คลายงานกับ
อาจารย์ขุนคือเราทำด้วยกันคิดด้วยกันบางทีก็ไปนั่งคุยกันด้วยกันบางทีก็ทะเลาะกันแล้วก็แยกกันไปแล้วพอเช้าก็มานั่งคุยกันใหม่นี่เป็นเรื่องที่หลุมดำใช่ไหมเกิดขึ้นที่เกิดหลุมดำนี่ที่พูดคือความพลั่นพลึงความไม่มั่นใจในตัวเองความไม่มั่นใจในฝีมือว่าเราทำไมฝีมือยังน้อยนิดโอ้หลงฝึกฝนฝีมืออย่างเดียวเพื่อให้ดูผมกลับไปเริ่มต้นใหม่ก็คือรออิ่งแล้วเราไม่คิดเหรอว่าเราจบมันถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมเราต้องไปเริ่มใหม่ผมคิดว่ามันยังไม่พอครับไม่พอคือผมได้ค้นพบวิชาจิตศิลป์ค้นพบวิชาจิตศิลป์ก็ได้ปรึกษากับพระอาจารย์ติ๊กด้วยว่ามันเป็นอย่างนี้ผมเรียกว่าจิตศิลป์ท่านว่าเป็นไงท่านบอกว่าถูกแล้วจะจิตศิลป์หรือศิลป์จิตก็ได้พอค้นพบวิชานี้ผมก็เริ่มทบทวนกลับไปใหม่ตอนนั้นนั่งคุยกับท่านบอกว่าสัมพันธ์เลยมาขั้นที่3แล้วอันตรายมากเพราะว่าศีลสมาธิปัญญาขาดผมไม่ได้เริ่มต้นโดยการทำบุญใส่บาตรหรือปกติคือผมเริ่มอยู่กับปกติไม่ได้ผมสนใจแต่วิชาหมัดเสือดำเขี้ยวเล็บที่ขวางลงไปบนกระดาษก็คือวิชาความรู้ที่เราจบซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเพี้ยนลูกเมียก็ไม่ค่อยมองอยู่อย่างนั้นแต่ลูกเมียก็ทนนะทนแต่ว่าก็อยู่อย่างนั้นแหละเขาส่งให้ครูยังไกลดูเรื่อยๆท่านก็บอกมาเรื่อยๆจนถึงขั้นว่าท่านเห็นว่าทางมันจะดำเพี้ยไปแล้วอันนี้เรื่องจริงนะครับเพราะว่าการที่เราคิดอะไรด้านเดียวแง่เดียวเนี่ยมันจะมีผลความไม่กลางของเราเกิดขึ้นทันทีมันก็เรียกตึงเปี้ยนะครับเกินไปเลยเริ่มคุยกับเพื่อนกับผมคุยกับท่านขุนนานๆก็ไม่ได้แล้วเกิดตลอดบอกไว้อารมณ์ก็รุ่งพล่านวันคุยแต่เรื่องศิลปะแล้วมันคลายลงมาได้ยังไงคลายลงมาจริงๆแล้วพอกัดจากดำขาดจากดำเลิกดำเข้ามาขาวได้มาฝึกเรื่องราวศิลปะทางด้านศิลปะเซนซึ่งขาวยากกว่าดำเยอะหนักกว่าอีกเพราะมันต้องฝืนครับมันต้องฝืนมากเลยทีนี้ในช่วงที่ฝึกขาวนี้ฝึกขาวก็คือผมฝึกวาดรูปเลยคือผมวาดดำเนี่ยคืออย่างนี้ผมกระดาษดำกระดาษขาวผมวาดดำถ้ากระดาษดำผมวาดขาวอย่างเงี้ยถ้าเรียกตามภาษาโบราณจริงๆก็วิชาตามที่ครูบาอาจารย์เขียนมานะสมุดไตขาวสมุดไตดำนะครับจะมีภาพกินรีภาพอะไรพวกนี้นะจริงๆนั่นคือแรงบันดาลใจเพียงแต่ว่าเราก็เขียนไปตามใจของเราแต่ทีนี้มันมีแต่จิตทั้งนั้นมันมีแต่จิตทั้งนั้นมันไม่มีอะไรมันมีแต่จิตที่ปรุงแต่งไปต่างๆนานาอันนี้ไม่จบไม่สิ้นอันนี้เรามารู้ทีหลังใช่ไหมผมมารู้ตอนโดนสอบอารมณ์ครั้งที่3ครูเกรียงไกรบอกว่าอาจารย์ขุนก็นั่งอยู่เป็นพยานบอกว่าอาจารย์ดำพันตกเรื่องวิญญาณหรือลืมวิญญาณไปได้ยังไงเนี่ยตัวนี้ครับตัวนี้มหาศาลครับมารู้สึกตัวเมื่อนี้ไม่นานเนี่ยประมาณสัก2-3 เดือนก็แปลว่าเนี่ยตกอยู่หลุมดำตั้งนานเลยมหาศาลเลยครับเพราะว่าตายได้นะครับผมพูดตรงตายได้แล้วบ้านผมนี่ครอบครัวผมนี่สติไม่ดี2-3 คนนะนี่เรื่องจริงครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าการมนุษย์ที่สติไม่ดีคือเห็นแก่ตัวเองมหาศาลไม่ใช่ว่าอะไรทั้งสิ้นอื่นเลยแล้วผมฝึกวาดรูปนี่ผมฝึกวิชายักษ์คือใช้ความพยศใช้ความทำยักษ์ทำยศในการวาดรูปในการทำงานมีความอึดอัดอั้นใจก็แสดงออกไปมันถึงจะทำได้ครับแต่สิ่งที่ไม่ทิ้งคือเราเป็นคนที่ว่าต้องการเอาชนะถ้าเกิดนะถ้าครูเคยให้โจทย์อย่างนี้ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันอาจารย์ครูก็เคยลั่นวาจาบอกว่ามึงมีดีอะไรออกแบบมากูปั้นได้หมดเอาสิเรื่องนี้เลยได้แรงกระตุ้นเลยอีกนี่เป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมาและเคยพูดกันมาตั้งแต่สมัยปช.บอกว่าสักวันหนึ่งข้าจะแสดงงานกันนายก็ทำไปทำมาทำวัดก็ไม่มีโอกาสแสดงงานสักทีทำไปมาไอ้อย่างที่เราไม่ได้ทำมันได้ทำไปได้ทำใช่ไหมมันได้ทำไปแล้วมันได้ทำไปแล้วเดี๋ยวหยุดอาจารย์พันธ์นี้ก่อนไปอาจารย์ขุนบ้างเลยทีเนี้ยครับเข้ามาพร้อมกันอาจารย์พันธ์ไหมผมมาหลังครับผมมารู้จักคุณเรืองไกรก็โดยอาจารย์สัมพันธ์แนะนำมาเรื่องงานปั้นเพราะว่าแต่รู้การทำงานมาโดยตลอดใช่ไหมว่าทำงานที่ไหนยังไงตั้งแต่ครั้งแรกมาป่ะผมไม่รู้ว่าอาจารย์สัมพันธ์เพื่อนเนี่ยอาจารย์เขาทำอะไรตอนนั้นเขารู้แค่ว่าเขาเขียนรูปแสดงงานของเขาวันนั้นผมก็มาจากภูเก็ต
ผมปกติผมอยู่ภูเก็ตทำโรงปั้นทำอะไรรับงานที่ภูเก็ตอยู่ ทีนี้ก็มากรุงเทพก็ไปนอนกับเขาไปนอนไปหาเพื่อน เพราะว่าเกือบ20 ปีที่ไม่ได้เจอเพื่อนทีนี้ก็เห็นเขาสเก็ตอะไรอยู่ยุคเป็นศาลากลางน้ำอะไรปีพศไหนที่วัดบ้านไร่ปีพศช่วงเริ่มต้นผมเริ่มสเก็ตงานที่นั่นใช่ไหมงานที่พิยาคมมาเจอตรงนั้นมาเจอแล้วเป็นยังไงผมก็จะนอนผมก็นอนดูเขาสเก็ตคือศิลปินด้วยกันจะรู้อ่ะนะใช่แต่ว่าผมเขาก็ออกแบบไปเพราะว่าแต่เป็นอาคารที่แปลกๆดิประหลาดใจนะครับประหลาดใจว่าเขาสัมพันธ์ทำอะไรใช่ครับใช่ประหลาดใจทีนี้ก็ถามว่ามันพอสร้างเป็นจริงได้ไหมอันนี้ที่เขาสเก็ตใส่ศาลาที่เดี๋ยวตอนนั้นเรายังไม่มั่นใจใช่ไหมว่าจะทำได้ผมก็ไม่มั่นใจครับตอนนั้นผมไม่มั่นใจเลยแต่ผมก็พูดเอาใจเขาพูดถึงตัวเองหน่อยได้ไหมครับมาไปเจอพี่สาวของโยมเกียงไกรอ่ะไปหาที่สถานีแล้วเอาแปลนเอาแบบตัวเนี้ยที่โยมนพพันธ์เขียนนี่แหละเอาไปให้ดูบอกว่ามนุษย์บ้าที่ไหนมันจะสร้างได้วะเนี่ยมีแต่เทวดาเท่านั้นแหละจริงๆคิดอย่างนั้นหรือเปล่าใช่ครับมันทำได้ยังไงอ่ะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ผมต่อเดี๋ยวนี้ผมก็อาจารย์สัมพันธ์ก็ถามว่าคือผมเนี่ยทำโมเดลได้ทำโมเดลเขาสร้างได้เพราะผมทำงานปั้นบนโมเดลได้คือโมเดลคือย่อสัดส่วนแต่ไอตัวจริงๆจะทำได้หรือไม่นั้นไม่รู้แต่โมเดลทำได้โมเดลก็ถือว่ายากแล้วสำหรับโมเดลเนี่ยในภาพสเก็ตของอาจารย์สัมพันธ์แต่ผมก็พูดถนอมน้ำใจเพื่อนว่าได้กำลังใจก็มาสิได้ทีนี้เขาก็คิดก็สเก็ตต่อจนหลายล้านนี่ผมสเก็ตพุ่งเลยสเก็ตพุ่งเลยกำลังใจใช่ไหมพ่อคุณบอกว่ามีส่วนได้เพื่อนกูทำได้แล้วผมมั่นใจอยู่แล้วว่าอาจารย์ผมปั้นได้แต่พอเขาบอกเขาจะช่วยผมก็สเก็ตพุ่งเลยทีนี้เอาเลยใช่ไหมยาวเลยแล้วเป็นไงต่อมาทีนี้ก็อาจารย์สัมพันธ์ก็พอเขารู้ก็รอยตรงนี้อาจารย์สัมพันธ์ก็แนะนำผมไปหาคุณเกรียงไกรที่บ้านท่านก็ผมเห็นท่านครั้งแรกคุณไกรเนี่ยท่านเป็นคนที่ค่อนข้างน่าเกรงขามสำหรับผมนะตอนนั้นนะคือผมไม่นึกว่าท่านจะเข้าใจศิลปะได้ยังไงไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับไม่น่าเชื่อเลยพอคุยปุ๊บเนี่ยเข้าใจเลยผมแล้วท่านก็ไม่ได้เรียนมาทางนี้ใช่แต่ว่าพ่อท่านเนี่ยเขาเป็นช่างปู่เป็นช่างแล้วคุณไกรท่านศึกษาศิลปะด้วยการอ่านด้วยการดูด้วยการเสพด้วยการเหมือนผู้กับหนังคืออยู่กับตรงนั้นอยู่ใช่แต่ว่าเขาไม่ได้ชีวิตเลยเขาไม่ได้เล่นหนังแต่เขานักวิจารณ์หนังเลยพอไปเจอผมก็รู้สึกว่าไม่น่าจะผ่านหมายถึงว่างานเนี้ยไม่น่าจะผ่านเพราะว่าคุณเกรียงไกรไม่น่าจะทำได้ไม่น่าจะได้เพราะว่าท่านไม่เคยศิลปะเพราะว่าท่านไม่ได้ถูกเพราะเรามีความเชื่อว่าเขาเนี่ยไม่ได้เรียนจบอะไรด้านพวกนี้มาสักนิดนึงใช่แล้วจะทำได้ยังไงใช่ครับใช่ไอ้ตัวเราเองเนี่ยที่ตอบกับสัมพันธ์ไปก็คือตอบไปอย่างนั้นน่ะใช่ครับก็เลยไม่มั่นใจว่าจะทำได้ใช่ไม่มั่นใจเลยแล้วสุดท้ายมันยังไงทีนี้ก็พอแบบผมก็ทำโมเดลได้พัฒนาโมเดลเลยทีนี้ส่งไปที่ให้ท่านไพโรจน์ที่ท่านเสียไปแล้วท่านก็เอาไพโรจน์ สุวรรณชวีครับใช่ที่โคราชครับศาลาที่นั่นเนี่ยเป็นการออกแบบใหม่เลยปกติเนี่ยศาลาจะเป็นทรงไทยที่เราเห็นเป็นทรงเดินทางน้ำทุกอย่างแต่ว่าท่านไพโรจน์ท่านไม่อยากให้เหมือนกับที่อื่นทีนี้ก็เลยอาจารย์มันก็เป็นรูปแบบที่ขับออกแบบเป็นอะไรที่ก็เดินทางมาแล้วก็ทำนั้นมาก็ใช้เวลาประมาณแล้วก็จบรุ่ล่วงโดยดีแล้วก็ทางพระอาจารย์ติ๊กท่านไปเยี่ยมไปที่นู่นเหรอครับท่านไปหาที่นั่นท่านสนใจที่จะได้พญานาคตอนนั้นเนี่ยไว้ที่ศาลเนี่ยก็เลยไปประสานกับเกรียงไกรที่เป็นลูกศิษย์ที่อยู่แล้วก็คุณไกรก็เข้ามาดูแลตรงนี้ว่าจัดเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าคือไม่ต้องผ่านการออกแบบผมคิดไม่ใช่ว่าพญานาคอะไรก็ได้โยมเกรียงไกรนึกพูดอยู่เสมอว่าที่วัดหลวงพ่อคูณเนี่ยเป็นการซ้อมมือเป็นการสอบอะไรแล้วสอบซ้อมเฉยแต่สอบจริงคือที่นี่เป็นไปได้ครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้นนั่นคือประสบการณ์และอะไรต่างๆมันเกิดที่นั่นแต่ผลงานที่แท้จริงมันน่าจะอยู่ที่นี่
ครับใช่ ถูกไหม ครับ แล้วหลังจากที่ท่านพระอาจารย์ไปตรงนั้นแล้วอะไรเกิดขึ้น ก็พระอาจารย์ติ๊กไปก็ท่านก็ชอบท่านชอบงานที่วัดได้โดยเทคนิคเซรามิกคือมันแปลกตาในตอนนั้นคืองานประติมากรรมที่ใช้สีด้วยเซรามิกที่เมืองไทยไม่เคยมี ใช่ครับมันไม่เคยมีเลยยังไม่มีขนาดนั้นพวกมหาศาลมากเป็น200 กว่าจริงๆใช่แล้วท่านก็ประทับใจท่านอยากจะมาสร้างที่นี่ครับทีนี้ก็พอดีก็ได้ร่วมมาผมก็ได้ร่วมทางมาทำงานร่วมกับคนไกลกับวัดที่นี่ทีนี้สิ่งที่เหมือนพระอาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยว่าตรงนั้นเป็นบททดสอบผมอย่างหนักเลยผมพูดเสมอว่าไม่ว่างานอะไรผมจะไม่กลัวแล้วเพราะผมผ่านความหนักมาแล้วครับหนักมากๆเลยใช่ไหมสำคัญศึกกับเป็นศึกจริงๆหนักที่สุดแต่มาที่นี่ก็หนักอีกแบบหนึ่งที่นี่หนักเพราะว่าคนที่ทำงานศิลปะเนี่ยยังไม่สะอาดใจยังไม่สะอาดผมยังไม่สะอาดพอเพราะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยด้านงานปั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำคือเป็นศิลปะมงคลเป็นสิ่งที่คนมากราบไหว้หวั่นไหวไหมหวั่นใจไหมค่อนข้างหวั่นไหวเพราะว่าเราจะทำให้เพราะว่าศิลปะที่เราทำเนี่ยคนต้องมาไหว้กราบมาไหว้ใช่ไหมทีนี้ ผมต้องพัฒนาใจผมด้วยให้สะอาดพอเพื่อจะผ่านให้เป็นงานศิลปะกิจกรรมที่สะอาดให้คนหลากหลายอย่างสนิทใจได้ทีนี้การต้องกลับมาแก้จิตใจตัวเองด้วยว่าเราสะอาดพอแล้วยังที่จะแต่ขอบอกโยมขุนกับโยมสัมพันธ์วิทิตนะคนเราใจสะอาดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเลิกทุกอย่างเราทำอะไรของเราเนี่ยแต่ใจของเรามันพัฒนาข้างในได้ใช่ครับอย่างสมมติโยมสัมพันธ์โยมขุมคุณกินเหล้าคุณก็กินไปดิแต่ใจคุณไม่ได้เมาไปกับเหล้านะใช่ครับเข้าใจนะใช่ท่านผู้ชมให้เข้าใจด้วยว่าคนเราเนี่ยไม่ใช่เมาแล้วมันจะชั่วนะมันไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นสิ่งที่โยมขุนกับโยมสัมพันธ์พูดมาเนี่ยอาตมาเข้าใจครับก็ขอบคุณเราพยายามขอบคุณพระอาจารย์ใช่จริงๆแล้วผมพยายามใช้ศาสตร์แบบนั้นทีนี้เนี่ยก็ได้ระดับหนึ่งความสะอาดที่เราอยากให้แต่แน่นอนส่วนตัวผมอาจจะไม่สะอาดเช่นลูกเมียมีปัญหาในเรื่องของระบบการใช้ชีวิตของคนธรรมดาที่ย่อมมีปัญหาความสกปรกเข้ามาในจิตใจแต่นั้นไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมในการทำงานไม่ใช่ครับไม่ใช่ปัญหามันเป็นปัญหาว่าผมจะทำให้ใจเปิดผมสะอาดได้ขนาดไหนเพื่อจะทำงานให้ปัจจุบันนี้ดีกว่าเดิมไหมดีขึ้นมากครับดีมากแล้วถือว่างานพัฒนาแล้วงานก็สะอาดสาธุดีแล้วแต่ทีนี้เมื่อได้มาทำที่นี่แล้วได้สัมผัสกับอาจารย์ติ๊กมากขึ้นเป็นยังไงอาจารย์ติ๊กผมเข้าใจความเรียบง่ายของอาจารย์ติ๊กตัวผมก็เข้าใจความเรียบง่ายเข้าใจตามท่านใช่ครับเพราะว่าชีวิตที่มันเรียบง่ายเนี่ยมันคือเป็นยังไงมันบริสุทธิ์จริงๆแล้วเราเป็นศิลปินเนี่ยเราคิดว่าเราเนี่ยเรียบง่ายที่สุดแล้วใช่ไหมใช่จริงๆยังไม่ใช่เห็นไหมผมนึกว่าคนศิลปะเนี่ยใช่เรียบง่ายแล้วจริงๆไม่ใช่เลยมันยังยุ่งยากในหลายๆด้านอยู่แต่พอมาเจอพระอาจารย์ครับเพราะว่าท่านเข้าใจเซนทีนี้มันเหมาะกับจริตของเราใช่ไหมจริตที่คือคนเนี่ยใช้ชีวิตให้แบบสงบสมถะได้เนี่ยจะต้องวางบางอย่างได้ของบางอย่างเอาไว้ทั้งหมดไม่ได้คืออาจารย์ที่จะสอนตรงนี้ใช่ครับเรื่องเซนเนอร์ทำให้ผมรู้ว่าผมจะต้องเอาอะไรออกเอาอะไรเข้าก็เลยอยู่แล้วก็ทำกันจนได้ถึงทุกวันนี้ใช่ครับแล้วมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆผมว่าผมมั่นใจนะว่าดีขึ้นเรื่อยๆผมก็อยากสอนอยากบอกกลุ่มรุ่นน้องศิลปะครับทางศิลปะบอกเพื่อนทำงานศิลปะวิธีการทำงานศิลปะแบบอาชีพเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเพราะทุกคนจบมาก็เพื่ออยากได้อาชีพใช่อยากได้เงินได้ทองเพื่อเลี้ยงครอบครัวและตัวเองตรงๆเลยแบบนั้นครับใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยหนทางของการดำเนินศิลปะและทำงานศิลปะเนี่ยมันสูงกว่านั้นอีกคือเราใช้จิตวิญญาณทำงานให้สะอาดแล้วผลตอบแทนจากสิ่งที่เรามอบให้กับคือรับกับผลงานของเราเนี่ยมันเลอค่ากว่าเงินตราเจริญพรเนี่ยสิ่งที่ผมภาคภูมิใจอีกด้านหนึ่งอีกข้อหนึ่งที่ภาคภูมิใจมากก็คือผมได้รับใช้พระพุทธศาสนาทางศิลปะ
ศิลปะเนี่ยถูกเชื่อมโยงกับศาสนามาหลายยุคหลายสมัยเพราะศาสนาจะใช้ศิลปะเป็นตัวเชื่อม ตอนที่เราเรียนอยู่ในสถาบันน่ะเรารู้สึกอย่างนี้ป่ะไม่รู้สึกไม่มีเลยผมเรียนมาทางสากลด้วยที่ไม่หลักการเรียนของผมคือปฏิมาการสากลมาถึงอยากให้โยมอาจารย์ขุนนี่สะท้อนกับสังคมด้วยแต่ว่าไอ้หลักวิชาการที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยมันขาดอะไรไปหลักที่ผมเรียนทางศิลปะเนี่ยสำหรับเมืองไทยเนี่ยสถาบันเนี่ยยังถอดยังมอบบางอย่างให้กับลูกศิษย์ไม่ได้เพียงพอไม่สมบูรณ์ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าตัวอาจารย์เองก็มุ่งเน้นไปในการรับงานเสียส่วนใหญ่เลยในโรงเรียนช่างทั้งหมดเลยคือเน้นหารายได้ใช่แล้วก็ใช้ลูกศิษย์ไปทำงานอย่างนั้นแต่ลืมไอ้สิ่งที่มีค่ากว่านั้นไปใช่ลืมคือสิ่งที่อาจารย์ขุนพบเนี่ยใช่ไหมสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมที่ว่าเนี่ยใช่ครับมีปัญหามากเลยสถาบันช่างเนี่ยต่างๆเนี่ยเหมือนพ่อช่างเหมือนกันอันนี้ผมถือว่าไม่ใช่นั่นเราเปิดเผยกันได้เพราะว่าอาจารย์เกือบจะหลายที่รับงานเลยให้ลูกศิษย์ทำแล้วก็อาจารย์ได้ผลตอบแทนแต่แน่นอนแหละสิ่งนั้นก็ได้ฝึกให้เด็กมีอาชีพในการแก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่งใช่แต่ว่าสิ่งที่มันมีมูลค่าที่จะมอบให้ได้มันมีมูลค่าสำคัญกว่าสิ่งนั้นมันมีอยู่ใช่มีอยู่แต่มันขาดไปอยากจะให้เสริมตรงนี้ใช่ครับมันเป็นไปได้ไหมถ้าจะพูดถึงว่าสถาบันเหล่านี้ถ้าจะนำเอาสิ่งนี้เข้าไปเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมผมว่าถ้าเข้าไปได้ดีมากในเรื่องของธรรมะหรือว่าการบ่มจิตใจการฟอกจิตฟอกใจเนี่ยให้สะอาดพอที่จะเข้าสู่สังคมของเป็นช่างมืออาชีพช่างมืออาชีพคือจะต้องมีความรู้รอบด้านหลายด้านไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียวมีแต่ทักษะอย่างเดียวแต่ว่าไร้ปัญญาก็ไม่มีผลประโยชน์มีปัญญาแล้วถ้าจิตใจไม่สะอาดขาดสมาธิก็ไม่สามารถตัดผลงานนั้นออกมาก็ดูแล้วมันไม่มีคุณค่าใช่อย่างศิลปะวัตถุแบบโบราณที่เราเคยศึกษามาเนี่ยสุโขทัยอยุธยาพระพุทธรูปอะไรต่างๆเหล่านี้ในหลักสูตรเนี่ยก็มีสอนกันไหมมีสอนครับนะฮะมีสอนแต่ว่าไม่ได้สอนแบบไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นเพราะว่าส่วนที่ผมเรียนมาเนี่ยเรียนทางยุโรปทางศิลปะยุโรปถามอาจารย์สัมพันธ์อาจารย์สัมพันธ์มองเห็นอะไรไหมในศิลปะวัตถุแบบโบราณของไทยเราอะอย่างสุโขทัยสิ่งที่เป็นอ่อนช้อยแบบไทยๆเงี้ยมองเห็นอะไรในนั้นไหมเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้มันต่างกันไหมเมื่อก่อนมองเห็นผมเป็นคนที่ชอบศิลปะไทยผมเป็นคนที่ชอบศิลปะไทยอยู่แล้วก็มองเห็นแต่เราไม่รู้ว่ามันมีคุณค่าแต่เราไม่รู้เราไม่เห็นมันเกิดมาจากอะไรครับใช่ไหมเราจะทำอย่างไรที่จะเข้าใจในคุณค่าใช่ไหมครับน่าจะเป็นอย่างนี้ครับใช่ไหมอาจารย์ใช่ครับคือเรารู้ว่ามีคุณค่าแต่เราไม่เห็นในคุณค่าต่อเมื่อผมอาจารย์ขนเนี่ยได้ปฏิบัติมาเขาเรียกว่าสิทธิ์ที่อยู่เคียงข้างคู่กันมาตลอดในตอนว่าอาจารย์ขนนี่ไปพัฒนาไปทางด้านการปฏิบัติยามผมเนี่ยพัฒนาไปทางด้านการออกแบบหน้าที่ผมจริงๆคือจิตรกรรมเป็นเรื่องสีผมก็พัฒนาไปเรื่องสีจิตรกรรมของผมเป็นสีก็หมายความว่าผมพัฒนาการออกแบบนี่พัฒนาใจนะครับการออกแบบนี่พัฒนาใจเพราะว่าพอเราออกแบบไปแล้วถ้าใจเราไปยึดติดเราจะออกแบบต่อไม่ได้อันนี้เป็นจริงเพราะนั้นกว่าจะตัดใจออกมาได้จากการออกแบบที่นี่ถือว่าการหลุดพ้นการออกแบบนะผมไม่ยึดติดในการออกแบบต่อไปความหมายการออกแบบก็คือไม่ออกแบบต้องไม่เอาแบบแต่ก่อนนี้ไม่ได้ไปแล้วไม่เอาแบบแต่ก่อนนี้ไม่ได้เลยครับมันต้องแบบมันต้องกูของกูนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้บอกว่ามาถึงสุดท้ายก็ถือว่าจุดนี้หรือเปล่าที่ทำให้งานศิลปะที่สวยงามของเมืองไทยเราที่เป็นมันเฉพาะครูบาอาจารย์สมัยนั้นทำแบบนี้ป่ะท่านทำอย่างนี้นะแต่ว่าท่านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสอนอย่างไรด้วยความที่ว่าท่านผู้ที่อันนี้ต้องเป็นบุรพาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นที่ได้ประจุประสาทวิชาให้ตัวเราตัวข้าไม่มีวิชาความรู้ตรงนี้ความหมายก็คือท่านตัวผมนี้ได้เรียนวิชายักษ์ทำมันมียักษ์จริงเพราะว่างานที่พวกเราทำเนี่ยมันยักษ์ทั้งนั้นที่ทำ
คนก่อสร้างก็เป็นยักษ์คนปั้นก็เป็นยักษ์อาจารย์ขุนปั้นเนี่ยบางทีผมเดินไปเห็นแกเนี่ยมันจะเสือ5 ตัวกำลังเห็นเขาในสถาบันก็มีการไหว้ครูกันด้วยใช่ไหมมีครอบครูใช่ไหมครับก็คือตรงนั้นเองใช่ครับแล้วคิดยังไงอันนี้ผมเสริมนิดหนึ่งครับไปเรื่องความเป็นไทยผมอยากเน้นเรื่องนี้มากเลยเพราะว่าจริงๆไทยเราเนี่ยในงานศิลปะไทยเนี่ยผมว่าโลกนี้ไม่มีที่ไหนใช่ที่เป็นแบบเมืองไทยเราใช่ทั้งแต่ช่างโบราณครูโบราณที่สร้างใส่สุโขทัยอยุธยาเนี่ยงดงามด่วนช้อยแต่ว่าหลายยุคหลายสมัยเนี่ยโดนสงครามทำให้กลุ่มช่างบางสกุลเนี่ยหายเหมือนอยุธยานี่ก็ยังมีช่างเพชรอยู่ที่พอกอบกู้ทางพอจะมีอยู่ครับพอลงเหลืออยู่ทีนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยเมื่อคนรุ่นเก่าหมดอายุไขเนี่ยคนรุ่นใหม่ที่เป็นคนไทยเนี่ยจะหวงแหนความเป็นไทยในเรื่องลายไทยในเรื่องความเป็นไทยเอกลักษณ์ไทยเนี่ยผมอยากให้หวงแหนไว้ตัวผมเองร่ำเรียนมาทางสากลแบบฝรั่งแต่เวลาทำงานจริงผมเอาไทยมาใช้ผมเรียนรู้กล้ามเนื้อ anatomy figure ตามหลักสากลแต่ผมก็ต้องมาศึกษาไทยเพื่อได้ความเป็นไทยความพลิ้วไหวความรู้สึกของจิตวิญญาณของไทยที่ครูบาอาจารย์ได้ฝังไว้ให้เมื่อเราเอามาผนวกมาบวกกับสากลทำให้ผลงานออกมาเป็นในทางหนึ่งทางที่เด่นชัดในเรื่องของบอกยุคสมัยได้ผมพูดเสมอผมภูมิใจที่เป็นช่างในยุคสมัยรัตนโกสินทร์แล้วผลงานที่ผมสร้างสรรค์ออกไปก็อยู่ในยุคนี้ผมไม่ได้ลอกสุโขทัยมาทั้งหมดไม่ได้ลอกอยุธยามาทั้งหมดแต่เราเอาครูไม่ทิ้งครูแต่มาผสมผสานให้เป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะเพราะผมเกิดร่วมยุคสมัยกับกรุงรัตนโกสินทร์ต่อไปลูกหลานหรือคนรุ่นใหม่เขาเห็นผลงานของผมก็บอกได้เลยว่านี่ช่างอยู่ในยุครัตนโกสินทร์คือหลักฐานมันจะได้ไม่มั่วประวัติศาสตร์จะได้ไม่ผิดเพี้ยนทีหลังครับอันนี้สิ่งที่ผมบอกอยู่แล้วผมก็ขอให้คนศิลปะรุ่นหลังหรือว่าเพื่อนฝูงหรือพี่น้องวงการศิลปะก็ควรตระหนักเรื่องนี้คำนึงถึงตัวนี้ครับให้สำคัญที่สุดครับอย่าทิ้งความเป็นไทยไม่ว่าเราจะเรียนทางด้านไหนทางยุโรปศึกษาศิลปะยุโรปหรือว่าแล้วแต่อย่าทิ้งความเป็นไทยเพราะว่ากว่าที่ช่างไทยครูบาอาจารย์ที่เขาอุตส่าห์สร้างสรรค์มาเนี่ยจะทิ้งเปล่าเลยทีนี้กลับวกเข้ามาถึงที่วัดป่าห้วยราชคุณโยมเกรียงไกรเนี่ยที่โยมสัมพันธ์บอกว่าเป็นครูเนี่ยหมายถึงยังไงผมเรียงลำดับได้3-4 ขั้นคืออันดับแรกผมพบครูก่อนพบครูเกรียงไกรโยมขุนคิดอย่างนั้นด้วยไหมผมคิดว่าเจอครูไหมผมไม่ได้คิดว่าเจอครูทางศิลปะเพราะว่าผมรู้ว่าครูของผมเนี่ยเป็นใครก็ได้ที่เขาแนะนำผมได้ที่บอกทางสว่างผมไม่หลงทางได้เช่นว่าเราหลงทางอยู่มีคนมาบอกทางว่าทางนี้ก็ถือว่าเป็นครูผมก็ถือว่าเป็นครูแล้วแต่ว่ากรณีคนไทยเนี่ยพี่เกียงเนี่ยผมถือว่าเขาเป็นครูที่สำคัญคือคนไทยไม่ใช่แค่ชี้ทางท่านบ่มเพาะเราด้วยบ่มเพาะให้เราเป็นศิลปินที่สมบูรณ์ใช่ครับทั้งกายและใจไม่ใช่แค่การชี้ทางหรือแนะนำแต่เป็นการบ่มให้เมล็ดพันธุ์ผมเนี่ยโอเคแข็งแรงโยมพันธุ์เมื่อกี้จะพูดถึง4อะไรนะคือผมเนี่ยการ4 ขั้นผมเนี่ยกับเมืองไกลเนี่ยบังเอิญว่ามันมีความผูกพันกันมาหลายอย่างความหมายตั้งแต่ปี36พาก็ไปตอนนี้ก็เกือบจะ30 ปีใช่นานมากมีความลุ่มๆผูกพันกันมาหลายอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นว่าผมที่บอกว่าที่แท้คนนี้แหละคือครูแล้วผมเลยเรียกว่าครูเพราะว่าวันนั้นก็ไหว้ครูตั้นตั้งแต่ครั้งนั้นหลังจากนั้นก็ขอไหว้ครูตั้นด้วยการถวายงานก็แล้วกันไม่ได้มีพิธีใดต่อวันนั้นได้กราบท่านก็ท่านขุนก็อยู่ก็ใจข้าเนี่ย
ต้องอาศัยครูแล้วเพราะว่าผมจะเข้าฝึกวิทยายุทธอย่างที่ผมพูดมันเสือดำวิชาดำวิชาขาวและวิชาสีเพราะนั้นผมบอกว่าผมจะลงไปในนี่อันตรายถ้าผมไม่มีครูบาอาจารย์คอยชี้แนะตายแน่ก็เลยถือโยมแกกลายเป็นครูเลยทีนี้หลังจากนั้นคือเรียงลำดับเมื่อผมได้พบครูปาพบพระที่แท้ครูพบยักษ์ความหมายครูพบยักษ์นี่ผมนั่นแหละคือยักษ์ยักษ์ก็คือความมุทะลุความโมโหโทร้ายความโกรธอารมณ์อะไรต่างท่านพบนานแล้วท่านเห็นนานแล้วแต่ท่านไม่พูดปริศนาธรรมที่ได้จากโคนไกลก็คือเราต้องงอกให้ได้เหมือนหญ้าทับหินเหมือนหญ้าที่โดนดีทับต้องงอกให้ได้พูดตั้งแต่วัดบ้านไร่ผมมาเอาหินออกที่วัดเหล่าได้แล้วน้องออกชนิดครับก็รู้ว่าไอ้หญ้าหินก็ตัวเรานั่นแหละไม่ใช่ไปที่ไหนก็ตัวเราเองนะทีนี้สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ผมคิดแบบกลับยังไงผมศึกษาทั้งโลกธรรมนี่ครูเกรียงไกรสอนมากที่สุดทั้งด้านธรรมก็ได้คุยกับพระอาจารย์ไม่กี่คำก็พอมีอยู่ครั้งหนึ่งได้กราบเรียนพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์บอกว่าเป็นไงทำงานแล้วเป็นไงมีความอึกเหิมในหน้าที่มีความกระหายมีความจะสู้ปากมันแค่ไหนก็จะยอมจะทนแต่มีความโกรธแค้นอยู่ในใจเหมือนกันหมายว่ามันเหนื่อยท่านบอกว่าเมื่อไรที่จะวันทำงานแล้วสบายใจนั่นแหละใช่ผมบอกมันจะเป็นไปได้อย่างไรนี่แหละคือโจทย์พอมาถึงสุดท้ายข้าวความไปถึงครูเกรียงไกรเมื่อท่านพบยักษ์ทีนี้ท่านก็สอนให้อันดับแรกให้คิดยักษ์เพียงเนี่ยเป็นอุบายของครูเกรียงไกรอันดับหนึ่งเลยที่ปั้นนั่นนะครับตั้งแต่วัดบ้านไร่ปั้นมาแกก็บอกว่าไอ้ตรงนี้นี่ยักษ์เพียงนี่มาจากคนบ้านไร่แกบอกว่ายักษ์เพียงไว้เนี้ยวัดบ้านไร่เนี่ยทำกันปั้นไปปั้นมาอาจารย์ขุนก็บอกว่ามึงเลยเหรอครับก็อย่างนี้เขาบอกมึงยักษ์โป้งเลยเขาใช่มึงก็ยักษ์เพราะนั้นยักษ์ทำยักษ์สร้างยักษ์ตอนนี้ผมบอกว่าทำไมต้องแอคชั่นยักษ์ครับความหมายของมันคือแอคชั่นยักษ์คุณต้องมียักษ์แท้จริงคุณเป็นยักษ์คุณจะเป็นเทพคุณก็เป็นคุณเป็นยักษ์คุณก็เป็นคุณมารคุณเป็นผีหาซาตานคุณก็เป็นแต่ทีนี้มันเรื่องจิตมันใจล้วนๆอะไรเลยทีนี้ผมต่อลูกในตัวนี้เพราะฉะนั้นผมทิ้งหมดแล้วสีสันหันษาไปทิ้งหมดแล้วไม่เอาพอแล้วเลิกเพราะว่าเลยเมื่อก่อนเราทำเราจะเอาเฮ้ยทำแค่นี้ค่าแรงไม่พอมันติดอยู่ตรงนั้นไม่ไหวไม่ไหวลูกเมีย2-3 คนเมีย2-3 คนลูก3ทีนี้ผมไม่ได้เล่นนะผมอยู่ในนรกใช่ไหมเพราะนั้นยิ่งมีความคิดอย่างนั้นก็ยิ่งขับแค้นหนักเข้าไปอีกแต่โชคดีที่ครูบาอาจารย์พาเรามาสร้างศิลปะเป็นอุบายทำให้ฝึกใจฝึกอะไรไปด้วยผมอาจารย์ก็ไปตามจริตแล้วไอ้จริตผมก็จริตแล้วก็ได้พระอาจารย์ติ๊กคอยให้ความรู้ให้อะไรต่างๆเราจริงนะแล้วก็ให้กำลังใจอย่างมากใช่ไหมอย่างในช่วงที่ผมทำศิลปะปีนี้เรื่องของจิตรกรรมก็เรื่องการทิ้งสีอย่างอาจารย์ขุนเนี่ยอย่างเท้าสุวรรณสุดาอันนี้ซึ่งผมถือว่าตั้งแต่ร่วมมาตั้งแต่มาชิ้นนี้นี่ต้องยอมรับว่าต้องมาดูครับอยู่ตรงไหนอยู่ทางด้านหลังผนังชิมโลกเหลือทำที่ขาวนั่นนะครับยักษ์สวยอันนี้ถือเป็นยักษ์ที่น้อมต่อธรรมยกมือไหว้อย่างนี้เลยครับน้อมต่อธรรมแล้วเป็นยักษ์ที่ผมว่าปั้นไปปั้นมาอาจารย์ขุนปั้นไปปั้นมารูปลักษณ์ก็เหมือนครูเดินไกลนั่นแหละเพราะว่าจริงๆแล้วยักษ์ก็คือผู้ท่านนั่นแหละผู้นอบน้อมต่อธรรมแล้วท่านมาเป็นยักษ์ได้ไงทำกับข้าวให้ลูกศิษย์หากินงานดูแลทุกอย่างให้ข้อคิดให้กำลังใจสารพัดแล้วก็เหนื่อยให้โอกาสคิดว่าเหนื่อยกว่าเราไหมเหนื่อยกว่ามาอาจารย์เพราะวันนั้นท่านก็พูดว่าถ้ากล้ารับฉันรับพวกเธอเป็นศิษย์ฉันก็เหนื่อยมากกว่าเดิมสิ่งตรงนี้พระอาจารย์ผมก็สนใจคุณไกรเนี่ยผมรู้ว่าท่านหนักมากจริงเพราะว่าคือท่านอายุมากแล้วใช่แล้วจริงๆแล้วท่านจะต้องไปหาความสุข
ให้กับตัวเองในบ้านปลายเรื่องแต่ไม่ไปแต่ท่านไม่ไปท่านเลือกไอ้นี้สิ่งนี้ผมยังเห็นเป็นตัวอย่างใช่เราจึงไปไหนไม่ได้ใช่ทีนี้ผมก็พยายามทำให้ท่านเหนื่อยน้อยให้ครูให้คุณเหนื่อยสว่างใจพลันหันมารวมกันร่วมทำเพื่อแผ่นดินเราเธอจะมองอย่างไรแต่หัวใจฉันยังซื่อตรงยังมั่นคงไม่มีวันทอดทิ้งเธอฉันยังมีความหวังเชื่อว่าวันพรุ่งนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่านวันที่5 ธันวาคมของทุกปีนอกจากจะเป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติแล้วยังเป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับซึ่งองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติได้ประกาศให้เป็นวันดินโลกอีกด้วยเพื่อแสดงความรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ในด้านการอนุรักษ์และพัฒนาดินซึ่งไม่เพียงแต่จะสร้างคุณูปการในระดับประเทศเท่านั้นแต่รวมถึงในระดับสากลด้วยโดยสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติก็ได้ถวายเหรียญนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมเพื่อสดุดีและเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ด้วยเช่นกันดังนั้นวันดินโลกนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจให้ชาวโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญของดินในฐานะที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของระบบนิเวศและเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของมนุษย์ที่เชื่อมโยงกับพืชพันธุ์ทายาหารป่าน้ำรวมทั้งความมั่นคงทางพลังงานเนื่องจากดินเป็นหนึ่งในแหล่งกักเก็บคาร์บอนตามธรรมชาติที่สำคัญนอกจากนี้ยังเป็นตัวช่วยบรรเทาความสูญเสียทางชีวภาพและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอีกด้วยนะครับนอกจากนี้วันที่4 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสิ่งแวดล้อมไทยซึ่งกำหนดขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่9ที่ทรงมีพระราชดำรัสถึงสถานการณ์สิ่งแวดล้อมของประเทศไทยรวมทั้งปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกซึ่งถือว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องร่วมมือกันป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเหล่านี้โดยมีพระราชดำรัสเตือนคนไทยให้ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นใจความตอนหนึ่งว่าเมืองไทยนี้อีกหน่อยจะแห้งไม่มีน้ำเหลือจนต้องไปซื้อน้ำจากต่างประเทศซึ่งก็อาจเป็นไปได้ต้องบริหารให้ดีน้ำสำหรับบริโภคการเกษตรอุตสาหกรรมน้ำสะอาดน้ำที่มีคุณภาพที่ดีทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกนอกจากนี้ยังถือว่าวันที่ 4 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านแห่งชาติวันทสม.แห่งชาตินะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านในการรวมพลังด้วยประชาอาสาเพื่อจะสร้างคุณความดีพิทักษ์ธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของชาติในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณบรรดาห้างสรรพสินค้ารวมถึงร้านสะดวกซื้อที่พร้อมใจกันงดให้บริการถุงพลาสติกในวันที่ 4 ธันวาคม 2561 เพื่อจะเป็นจุดเริ่มต้นร่วมกันในการลดการใช้ถุงพลาสติกและโฟมในชีวิตประจำวันลงให้ได้มากที่สุดภายใต้แนวคิดทำความดีด้วยหัวใจลดภัยสิ่งแวดล้อมโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ถุงไม่หลอดพกแก้วน้ำช้อนส้อมขวดน้ำส่วนตัวพร้อมถุงผ้าตะกร้าปิ่นโต
หรือกล่องใส่อาหารสำหรับถุงผ้านั้นในกระบวนผลิตก็ใช้ทรัพยากรและพลังงานด้วยเช่นกันจึงแนะนำให้ใช้งานซ้ำมากกว่า130ครั้งจึงจะถือว่าคุ้มค่านะครับหากถ้าใครมีเยอะผมก็แนะนำให้แบ่งปันกันเพื่อชักชวนให้คนรอบข้างปรับเปลี่ยนทัศนคติมุมมองต่อการลดใช้พลาสติกรวมถึงให้ความสำคัญกับการคัดแยกขยะก่อนทิ้งด้วยก็จะช่วยลดปัญหาขยะพลาสติกในชีวิตประจำวันได้อย่างจริงจังปัจจุบันเขตอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศมีนโยบายห้ามมิให้นำบรรจุภัณฑ์พลาสติกชนิดใช้ครั้งเดียวทิ้งได้แก่กล่องพลาสติกบรรจุอาหารจานพลาสติกถุงพลาสติกหูหิ้วและขวดน้ำที่มีพลาสติกหุ้มฝาขวดเข้ามาในพื้นที่อุทยานแล้วนะครับก็ขอความร่วมมือทุกๆคนมาในโอกาสนี้ด้วยพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับในวันอาทิตย์ที่9ธันวาคมที่จะถึงนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดกิจกรรมปั่นจักรยานไบค์อุ่นไอรักขึ้นซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์และก็เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีประชาชนมาลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมแล้วมากกว่า 640,000 รายโดยในวันที่ 1-2 ธันวาคมนี้จะมีกิจกรรมรับเสื้อพระราชทานทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดรวมทั้งการซ้อมใหญ่ในเส้นทางปั่นจริงในวันอาทิตย์ที่ 2 ธันวาคมจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนใช้รถสาธารณะแทนการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลเข้ามาในพื้นที่จัดกิจกรรมและหลีกเลี่ยงเส้นทางปั่นจักรยานในวันที่มีกิจกรรมดังกล่าวนะครับโดยขอให้ติดตามข่าวสารคำแนะนำอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับจุดจอดรถสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมการให้บริการรถชัตเทิลบัสรับส่งช่องทางการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรตลอดจนเส้นทางเลี่ยงและเส้นทางที่สะดวกในการเดินทางหากเป็นไปได้ขอให้วันนั้นเป็นวันปลอดรถนะครับทั้งนี้วันสำคัญต่างๆที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนั้นถือเป็นโอกาสที่ปวงชนชาวไทยจะได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อพวกเราตลอดมาและแสดงให้ประชาคมโลกได้เห็นถึงฐานรากทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนความเป็นหนึ่งเดียวของคนในชาติแม้จะมีความคิดความเห็นที่แตกต่างกันไปบ้างแต่เราชาวไทยจะยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นสถาบันหลักของชาติบ้านเมืองอันเป็นศูนย์รวมใจของชาวไทยตลอดไปสำหรับวันที่ 29 พฤศจิกายน 2561 ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทยและของโลกเนื่องด้วยองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติได้รับรองอย่างเป็นทางการให้การแสดงโขนในประเทศไทยซึ่งเป็นศิลปะชั้นสูงเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติทางนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่หาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9ที่ทรงอนุรักษ์ฟื้นฟูส่งเสริมการแสดงโขนในทุกมิติมาอย่างต่อเนื่องยาวนานคงความเป็นมรดกของชาติไทยมาจนถึงปัจจุบันอาทิทรงพระราชโปรดเกล้าให้จัดสร้างเครื่องแต่งกายเครื่องประดับโขนชุดใหม่พัฒนาการแต่งหน้าให้งดงามดึงดูดความสนใจพัฒนาเทคนิคการแสดงฉากเวทีแสงสีเสียงอันเป็นที่มาของโขนพระราชทานที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นต้นจึงทำให้โขนไทยยิ่งใหญ่อลังการสร้างความตื่นตาประทับใจแก่ชาวไทยและชาวต่างประเทศอีกทั้งสร้างอัตลักษณ์ไทยในเวทีโลกได้อย่างสง่างามนะครับจากข่าวดีส่งท้ายปีดังกล่าวรัฐบาลมีแผนงานจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองโขนตลอดปี 2561 ถึง 2562 อาทิการแสดงโขนรอบพิเศษตอนพี่เพกสวามิภักดิ์และงานมหกรรมการแสดงโขนทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9การจัดสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันรามเกียรติ์ตอนรามาวตารเพื่อฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศการเผยแพร่องค์ความรู้ในรูปแบบต่างๆเช่นการสาธิตงานช่างฝีมือโขนสาธิตการแสดงโขนการเสวนาความรู้คุณค่าของโขนจัดพิมพ์หนังสือองค์ความรู้เกี่ยวกับโขนฉบับเยาวชนสารคดีโขนและคลังข้อมูลโขนในรูปแบบดิจิทัลเป็นต้นรวมทั้งการจัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติแก่บุคคลองค์กรผู้ทำประโยชน์ต่อวงการโขนอีกด้วยโดยรายละเอียดต่างๆขอให้ติดตามได้จากช่องทางประชาสัมพันธ์ต่างๆต่อไปนะครับพี่น้องประชาชนที่รักครับนอกจากพลังของชาวไทยในการแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงของประเทศแล้วภารกิจการเยือนต่างประเทศของผมในฐานะตัวแทนของคนไทยทุกคนก็จะช่วยเสริมสร้างบทบาทของไทยในเวทีโลกการรักษาผลประโยชน์ของชาติและการพัฒนาร่วมกันอย่างยั่งยืน
อีกทั้งเป็นการนำพามิตรไมตรีและเจตนารมณ์ที่ดีของชาวไทยไปสู่มิตรประเทศทั่วโลกอีกด้วยทุกครั้งที่ต้องเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในต่างแดนผมจึงระลึกในสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอในฐานะที่ไทยเราก็เป็นชาติเอกราชมีเกียรติภูมิและความเป็นไทยที่เราทุกคนภาคภูมิใจนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในต่างประเทศอีกครั้งโดยครั้งนี้เป็นการเดินทางไปยังประเทศเยอรมนีซึ่งนับเป็นครั้งแรกของผมในฐานะนายกรัฐมนตรีโดยจุดประสงค์สำคัญของการเดินทางครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศหลังจากที่ยุโรปได้เปิดประตูความสัมพันธ์กับไทยอีกครั้งและเพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศตามนโยบายประเทศไทย 4.0 เนื่องจากเยอรมนีเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าและเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรม 4.0 ทำให้มีความเชี่ยวชาญด้านการวิจัยและพัฒนาทางเทคโนโลยีใหม่ๆรวมถึงการพัฒนาทรัพยากรบุคคลในระหว่างการหารือกันนั้นผมก็ได้พูดกับนางอังเกลา เมเคลนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีโดยจะร่วมการพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจและตั้งเป้าที่จะเพิ่มการค้าระหว่างกันให้มากขึ้นเป็น 15,000 ล้านยูโรภายในปี 2563 ส่งเสริมการลงทุนระหว่าง2ประเทศอีกทั้งเรียนรู้แนวทางและประสบการณ์ในการพัฒนาอุตสาหกรรม 4.0 เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมาย 11 สาขาของไทยนอกจากนี้ผมยังได้ขอเยอรมนีสนับสนุนการกลับมาหารือกันในเรื่องเขตการค้าเสรีไทย EU และอาเซียน EU ซึ่งทั้งสองฝ่ายยืนยันในการสนับสนุนแนวทางในการดำเนินการค้าเสรีและจะมีการหารือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อรับมือกับความท้าทายระหว่างประเทศร่วมกันโดยเฉพาะในช่วงที่ไทยดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนนอกจากนี้ผมได้ขอให้เยอรมนีช่วยสนับสนุนการปลดใบเหลืองของ EU ในกรณี IUU รวมทั้งสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาทางเทคโนโลยีการอาชีวศึกษาและการพัฒนาศักยภาพ SME รวมทั้งสตาร์ทอัพของไทยด้วยทั้งนี้ก็เพื่อจะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของเราให้ก้าวพ้นกับดักรายได้ปานกลางและได้หยิบยกข้อเสนอของภาคเอกชนไทยขึ้นมาพูดคุยด้วยนะครับและผมก็ได้เชิญนายกรัฐมนตรีอังเกลา เมเคลเดินทางเยือนประเทศไทยในช่วงที่ไทยเป็นประธานอาเซียนและเชิญให้เยอรมนีเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนาของความร่วมมือระหว่างประเทศลุ่มแม่น้ำอิราวดีเจ้าพระยาแม่โขงหรือแอ็กซ์เวกด้วยอีกงานหนึ่งที่มีความสำคัญก็คืองานสัมมนาด้านการค้าการลงทุนในไทยที่มีเข้าร่วมจากภาครัฐและเอกชนของเยอรมนีกว่า180คนผมได้สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนนักธุรกิจชาวเยอรมันและเชิญชวนให้บริษัทด้านระบบรางและบริษัทยานยนต์แห่งอนาคตของเยอรมนีที่มีความสนใจหรือมีธุรกิจในไทยอยู่แล้วได้มีการพิจารณาขยายการลงทุนใน EC เพิ่มเติมอีกด้วยนอกจากนี้ผมจะได้มีโอกาสศึกษาดูงานณสถาบันวิจัยประยุกต์ฟรอนต์ฮอฟเฟอร์ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการวิจัยและพัฒนาตลอดจนกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรม 4.0 เพื่อจะเรียนรู้ในเทคโนโลยีใหม่และได้เห็นแนวทางการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐเอกชนและภาควิชาการที่เป็นปัจจัยในการส่งเสริมเทคโนโลยีและนวัตกรรมของเยอรมนีประสบผลสำเร็จอีกทั้งยังได้มีการลงนามในบันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกับสถาบันฟรอนต์ฮอฟเฟอร์เพื่อส่งเสริมการวิจัยและร่วมการพัฒนาในสาขาต่างๆอาทิความมั่นคงทางไซเบอร์เทคโนโลยีสารสนเทศรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์และปัญญาประดิษฐ์เป็นต้นผมขอขอบคุณพี่น้องชุมชนไทยในเยอรมนีทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับแก่ผมและคณะอย่างอบอุ่นทำให้ผมสัมผัสได้ถึงความรักและห่วงใยบ้านเกิดเมืองนอนของคนไทยในต่างแดนที่ไม่มีวันเสื่อมคลายสำหรับการเดินทางเยือนประเทศต่างๆอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของผู้นำประเทศอาทิสหรัฐอเมริการัสเซียสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสจีนและญี่ปุ่นที่ผ่านมารวมทั้งเยอรมนีในครั้งนี้อีกทั้งการเข้าร่วมประชุมสำคัญในเวทีระหว่างประเทศมาอย่างต่อเนื่องย่อมสะท้อนให้เห็นถึงความยอมรับและความเชื่อมั่นทางการเมืองจากประเทศชั้นนำต่างๆต่อศักยภาพและบทบาทของไทยในเวทีโลกซึ่งการสอบผ่านบทพิสูจน์เหล่านี้ย่อมจะนำพามาสู่ความไว้เนื้อเชื่อใจและความร่วมมือที่จะนำพาประเทศของเราบรรลุวิสัยทัศน์มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนได้ในที่สุดนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับจากการติดตามมาตรการแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำผมขอเล่าความคืบหน้าให้พี่น้องประชาชนได้ฟัง 1. แนวทางส่งเสริมการใช้ยางในประเทศอาทิโค
ครงการส่งเสริมการใช้ยางของหน่วยงานภาครัฐปี 2561 ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้กระทรวงต่างๆและกรุงเทพมหานครได้สำรวจความต้องการและพิจารณาปรับแผนงานโครงการเพื่อให้มีการใช้ผลิตภัณฑ์วัสดุคุรุภัณฑ์สิ่งก่อสร้างจากยางพาราเพิ่มมากขึ้นเช่นบล็อกยางปูพื้นภายนอกอาคารทางเท้าสนามเด็กเล่นถนนงานยางพาราแอสฟัลติกคอนกรีตและถนนงานดินซีเมนต์ผสมยางพาราเป็นต้นโดยให้ประสานแจ้งความต้องการใช้ยางพาราต่างๆต่อการยางแห่งประเทศไทยเพื่อจะนำยางพาราภายใต้โครงการรักษาเสถียรภาพราคาที่มีต้นทุนการเก็บรักษาใช้งบประมาณภาครัฐปีละ120 ล้านบาทมาผลิตตามโครงการต่างๆที่เสนออาทิเบื้องต้นทราบว่ามีความต้องการใช้เครื่องนอนยางพารารวม 450,000 ชุดซึ่งจะใช้น้ำยางสดประมาณ 13,000 ตันสำหรับการใช้ยางถนนนั้นในช่วงที่ผ่านมาการยางแห่งประเทศไทยได้จัดทำรายละเอียดและระเบียบของทางราชการที่เกี่ยวกับโครงการทำถนนยางพาราอาทิสูตรผสมยางพาราที่ใช้สำหรับทำถนนรูปแบบประมาณการโครงสร้างถนนและราคากลางโดยพร้อมสำหรับการดำเนินการในช่วงต่อไปแล้วปัจจุบันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จับมือกับกระทรวงมหาดไทยสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศเดินหน้าสร้างถนนยางพาราในกว่า 75,000 หมู่บ้านและกว่า 7,200 ตำบลทั่วประเทศซึ่งหลายจังหวัดก็ได้เริ่มลงมือแล้วนะครับเช่นจังหวัดหนองบัวลำพูและอุทัยธานีและอีกราว 40 จังหวัดที่สนใจเตรียมที่จะดำเนินการรวมถึงกรมชลประทานจะดำเนินโครงการสร้างถนนคันคลองชลประทานใน 53 จังหวัดก็จะเป็นการลดสต็อกยางโดยอัตโนมัติซึ่งการส่งเสริมการใช้ยางพาราในภาครัฐนี้จะใช้น้ำยางพาราไม่น้อยกว่า 960,000 ตันในอัตราการสร้างถนน 1 กิโลเมตรจะใช้น้ำยางพาราสด 12 ตันและเมื่อมีความต้องการมากขึ้นก็คาดว่าจะทำให้ยางพาราปรับสูงขึ้น 5 บาทต่อกิโลกรัมนะครับโดยประมาณประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นับว่าคุ้มค่าเพราะนอกจากจะทำให้มีการใช้ยางพาราในประเทศเพิ่มขึ้นแล้วยังส่งผลให้ราคายางพาราสูงขึ้นตามเป้าหมายและเกษตรกรก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยซึ่งก็คงไม่ใช่เป็นการแทรกแซงราคายางหรือการซื้อชี้นำตลาดนะครับที่ไม่ได้ทำให้ราคาสูงขึ้นอย่างยั่งยืนนอกจากเสียเงินไปซื้อผลิตภัณฑ์ยางมาเก็บแล้วยังต้องมีค่ารักษาตามมาด้วยทั้งนี้จากการถอดบทเรียนในอดีตพบว่ามีการใช้งบประมาณในลักษณะดังกล่าวตลอด 20 ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี 2542 ถึง 2561 ทำให้รัฐต้องเสียงบประมาณไปจำนวนมากราว 1.8 แสนล้านบาทแต่กลับไม่ได้แนวทางการแก้ปัญหาที่ยั่งยืน 2. แนวทางการปลูกพืชทดแทนหรือแซมในสวนยางเพื่อจะลดการผลิตยางพาราให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดทั้งภายในและตลาดต่างประเทศปัจจุบันตลาดภายในประเทศและตลาดโลกมีความต้องการผลผลิตโกโก้มากขึ้นประกอบกับเกษตรกรไทยเริ่มให้ความสนใจปลูกโกโก้กันมากขึ้นเพราะราคาซื้อขายค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบกับพืชชนิดอื่นๆแต่ต้องมีการวางแผนการผลิตตามความต้องการของตลาดซึ่งก็เป็นแนวทางการไปรูปภาคการเกษตรของรัฐบาลที่ได้เริ่มดำเนินการไปบ้างแล้วเช่นโครงการปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์หลังฤดูการทำนาเป็นต้นสำหรับแนวทางการดำเนินงานนี้เพื่อสนับสนุนการปลูกโกโก้ทดแทนสวนยางที่มีอายุเกิน 25 ปีหรือสวนยางที่ให้น้ำยางน้อยไม่คุ้มต้นทุนการผลิตโดยให้มีการแต่งตั้งคณะทำงานซึ่งประกอบด้วยผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาตามความเหมาะสมมาทำหน้าที่ศึกษาข้อมูลด้านการตลาดพร้อมทั้งแนวโน้มความต้องการในอนาคตศึกษาสภาพพื้นที่ในการเพาะปลูกโกโก้ตามคุณภาพดินในภูมิภาคต่างๆที่เหมาะสมประมาณการต้นทุนและความยากง่ายเปรียบเทียบกับความคุ้มค่าในเชิงเศรษฐศาสตร์ในการเพาะปลูกการบำรุงรักษาระหว่างเพาะปลูกและการแปรรูปโกโก้ออกเป็นผลผลิตสู่ตลาดตามห่วงโซ่การผลิตโกโก้ก่อนที่จะจัดทำแผนการผลิตโกโก้นะครับตัวอย่างความสำเร็จโกโก้ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกพาราไดพาช็อกโกแลตไทยคว้า2 รางวัลระดับโลกในวันที่ 17 พฤศจิกายนที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีก่อนหน้านี้ก็ได้รับรางวัลในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกประจำปีเช่นกันเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามผมก็ไม่อยากเห็นแห่กันปลูกแต่ควรจะเป็นการตามนโยบายตลาดนำการผลิตเสียตั้งแต่ต้นนะครับพื้นที่ใดที่ควรปลูกแล้วสมบูรณ์ดีให้ผลผลิตสูงน้ำท่าดีอากาศเหมาะสมโดยใช้อะกรีแมป
ที่สำคัญต้องส่งเสริมทั้งกระบวนการตั้งแต่ต้นทางคือแหล่งเพาะปลูกที่ไม่มากจนทำให้ราคาตกในอนาคตกลางทางคือการศึกษาวิจัยเพื่อปรับปรุงพันธุ์การแปรรูปเป็นช็อกโกแลตเครื่องดื่มไปจนถึงการออกแบบหีบห่อผลิตภัณฑ์ที่สะท้อนถึงความเป็นไทยท้องถิ่นกำเนิดอย่างเช่นสินค้าชุมชนที่มีเครื่องบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ที่รัฐบาลนี้ให้การสนับสนุนในปัจจุบันส่วนปลายทางก็คือการตลาดนะครับซึ่งเราต้องมองหารัฐบาลก็ต้องให้การส่งเสริมอย่างต่อเนื่องเช่นการนำผลิตภัณฑ์โอท็อปของแต่ละท้องถิ่นทั่วไทยโฆษณาขายในแคตตาล็อกของการมีไทยเป็นต้นนอกจากนี้ต้องไม่ลืมว่าในโลกการค้าเสรีที่มีการแข่งขันสูงเราจะเป็นต้องมีรางวัลการันตีหรือมาตรฐานการผลิตที่เป็นสากลด้วยนะครับนอกจากนี้โครงการสารพลังประชารัฐเพื่อสนับสนุนการปลูกข้าวโพดหลังฤดูทำนาซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่1 พฤศจิกายนนี้จากการสำรวจเกษตรกรที่ต้องการปลูกข้าวโพดหลังนาเดือนกันยายนและตุลาคมที่ผ่านมามีเกษตรกรที่เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรและสมาชิกลูกค้าธกส.ทั่วประเทศต้องการเข้าร่วมโครงการนี้มากกว่า 100,000 รายจำนวน 160,000 กว่าแปลงคิดเป็นพื้นที่1 ล้านกว่าไร่ใน33จังหวัดโดยณวันที่22 พฤศจิกายน 2561มีเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดไปแล้ว15 วันมาขึ้นทะเบียนในโครงการแล้ว 84,090 รายจำนวนเกือบ 130,000 แปลงคิดเป็นพื้นที่ 700,000 กว่าไร่หรือคิดเป็นอัตราส่วนพื้นที่ปลูกแล้ว 71%โดยรับความร่วมมือจากพลังประชารัฐอาทิบริษัทเอกชนที่ผลิตอาหารสัตว์ประมาณ55แห่งที่มีความต้องการข้าวโพดเพื่อจะนำไปผลิตเป็นอาหารสัตว์อีกจำนวนมากปัจจุบันปริมาณข้าวโพดในประเทศยังขาดแคลนและต้องการให้เพิ่มผลผลิตอีกปีละ3 ล้านตันซึ่งอาจจะต้องส่งเสริมให้เกษตรกรขยายพื้นที่ปลูกข้าวโพดเพิ่มอีก 3-4 ล้านไร่และหากสามารถเพิ่มผลผลิตได้อีกปีละ3 ล้านตันก็จะเป็นประโยชน์กับทั้งตัวเกษตรกรที่สามารถจะลดพื้นที่ทำนาและหันมาปลูกพืชที่มีตลาดรับซื้อแน่นอนและได้ราคาที่เป็นธรรมขณะเดียวกันโรงงานผู้ผลิตอาหารสัตว์ก็จะมีวัตถุดิบในประเทศที่เพียงพอสำหรับการผลิตอาหารสัตว์และลดการสั่งซื้อวัตถุดิบจากต่างประเทศทั้งนี้ทางสมาคมมีการกำหนดพื้นที่และบริษัทที่จะเข้าไปรับซื้อที่ชัดเจนจึงอยากจะเชิญชวนเกษตรกรที่สนใจสมัครนะครับเข้าร่วมโครงการได้ถึง15 มกราคม 2562พร้อมให้ความมั่นใจว่าผลผลิตจากโครงการส่งเสริมปลูกข้าวโพดหลังฤดูทำนาจะมีตลาดรับซื้ออย่างแน่นอนขอให้ช่วยกันระมัดระวังพืชผลทางการเกษตรที่มีการลักลอบข้ามแดนเข้ามาด้วยนะครับหน่วยงานกองกำลังต่างๆจะต้องปฏิบัติที่ด้วยความเข้มแข็งเคร่งครัดนะครับไม่งั้นก็เข้ามาแทรกแซงทำให้ผลผลิตของเราราคาตกต่ำไปอีกด้วยพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักครับในวันพรุ่งนี้หรือว่าที่1 ธันวาคมของทุกปีองค์การอนามัยโลกได้กำหนดให้เป็นวันเอดส์โลกที่มีหลายประเด็นที่เราคนไทยควรจะภาคภูมิใจในการพัฒนาการและความสำเร็จร่วมกันอาทิปัจจุบันสิทธิประโยชน์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ครอบคลุมทั้งการรักษาและการป้องกันการติดเชื้อ HIV แล้วและก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลให้ดัชนีความมีประสิทธิภาพด้านระบบดูแลสุขภาพของโลกในปี 2018 ของไทยปรับดีขึ้นมาถึง 14 อันดับโดยมาอยู่ในอันดับที่ 27 จากทั้งหมด 56 ประเทศและในปีงบประมาณ 2562 รัฐบาลได้จัดสรรงบบริการผู้ติดเชื้อ HIV และผู้ป่วยเอดส์จำนวน 3,000 กว่าล้านบาทล่าสุดองค์การเภสัชกรรมได้แถลงความสำเร็จในการผลิตยาต้านไวรัสเอดส์จนได้รับการยอมรับจากองค์การอนามัยโลกคือยาเอฟฟาเวเรนซึ่งถ้าเป็นยารายการแรกของประเทศไทยและเป็นประเทศเดียวในกลุ่มอาเซียนที่รับการรับรองมาตรฐานสากลจากองค์การอนามัยโลกนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ฝากเรื่องสำคัญอีก 3-4 เรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของการช่วยกันเฝ้าระวังนะครับรักษาสิทธิ์นะรู้จักหน้าที่ในการที่จะป้องกันแล้วก็แก้ไขการขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าหรือบนฟุตบาทนะครับจะต้องช่วยกันเฝ้าระวังนะผู้ขับขี่ก็อย่าขึ้นไปบนทางเท้าของประชาชนนะครับอันนี้เจ้าที่ก็พยายามออกกฎหมายพยายามบังคับใช้นะครับก็ขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือด้วยเรื่องที่2ก็เรื่องบริหารจัดการขยะนะครับมีหลายอย่างสิ่งที่เราแก้กันได้คือที่ต้นทางผู้ที่ต้องทำขยะนะครับก็ลดการทำขยะลงให้ได้การทิ้งขยะมีการแยกขยะให้ได้นะครับแล้วอย่าไปทิ้งขยะในพื้นที่ที่เป็นสาธารณะจะทำให้บ้านเมืองเราสกปรกเสียหายนะครับเรื่องที่3คือเรื่องยาเสพติดอันนี้ขอให้ทุกคนได้ช่วยกันเฝ้าระวัง
แจ้งเจ้าหน้าที่นะซึ่งก็จะเก็บรักษาไว้เป็นความลับนะครับถ้าไม่ช่วยกันเฝ้าระวังไม่ช่วยกันดูแลสังคมต่างคนต่างอยู่มันก็แก้ปัญหาทุกปัญหาไม่ได้นะครับเจ้าที่อย่างเดียวคงทำอะไรไม่ได้มากนักถ้าไม่มีข้อมูลข่าวสารมีการแจ้งความจากประชาชนในพื้นที่นะครับสังคมช่วยกันดูแลเรื่องปัญหายาเสพติดได้รับการร้องเรียนจำนวนมากนะครับเรื่องที่4ก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของความดูแลในครอบครัวความดูแลในสังคมเราเห็นภาพข่าวจากในโทรทัศน์ในโซเชียลมีเดียมากมายนะครับก็ยังคงมีอยู่ก็ขอให้แก้ปัญหานี้ให้ได้นะครับปัญหาสำคัญภายในครอบครัวแล้วก็การที่มีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของการรักษาสิทธิ์ของสตรีผู้หญิงนะครับเด็กคนชราคนพิการเหล่านี้ช่วยกันดูแลด้วยนะครับสังคมจะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นทั้ง4เรื่องผมขอฝากไว้กับประชาชนด้วยขอชับเจ้าหน้าที่ให้ทำงานอย่างเต็มสติกำลังนะครับสุดท้ายนี้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเร็วหลายพื้นที่อาจจะประสบกับความหนาวเย็นผมขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังรักษาสุขภาพทำร่างกายให้อบอุ่นให้แข็งแรงอยู่เสมอดื่มน้ำมากๆออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอทั้งนี้ก็เพื่อให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับขอบคุณครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีทุกครอบครัวมีความสุขนะครับสวัสดีครับสร้างเมืองไทยให้สดใสร่วมแรงร่วมใจที่มีทุกคนก้าวผ่านพ้นทุกเรื่องราวแล้วเราจะเห็นเมืองไทยที่สดใสด้วยสองมือของเราต่างพร้อมรวมใจพลังเพื่อสร้างเมืองไทยเราคือบ้านของเราที่สวยงามฉันยังมีความหวังเชื่อว่าวันพรุ่งนี้อะไรต้องดีกว่าเดิมสิ่งที่เรามุ่งหมายในวันที่เราริเริ่มจับท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการศูนย์การเรียนรู้บ้านท่าร้องขี้ควายดำเนินรายการโดยพ่อหลวงสว่างธาตุอินจันทร์มันให้ตายไปเลยดีกว่าให้มันฆ่าเรากิเลสมัวเมาเผามันให้สิ้นอย่าเสียดายอยู่ไปให้มันย้ำมินเกาะกินหัวใจเราสิ้นดีดิ้นไปตามต้องการองค์พระสัมมาเมตตาสอนสั่งฟังไว้ให้ดีสติเรามีปัญญาของมันหยุดยั้งใจและกายไม่ให้ฟุ้งซ่านเชื่อคำพระโพธิญาณจงประหารกิเลสทิ้งไปโกรธกันเกลียดกันใจนั้นมันให้รุ่มร้อนอยู่อย่างเบื่อเหนื่อยกายทายทอนทนหม่นหมองว่าวุ่นสวงไงเธอจ้าเธอ
หยุดคิดสักนิดได้ไหมเปลี่ยนเกลียดโลดมาให้อภัยที่เลวร้ายกลายเป็นดีแน่ฆ่ามันให้ตายจากใจเดี